เอาหูวันไปครับเดี๋ยวบอกไปเรื่องนั้นเท่าก่อนบอกหูวันมาเท่าเลยครับครูบาเจ้าอริยชาติยักษิโตเนอะไปสามครูบาคือไปครูบาผู้โจ้มือใจเอามีโกกหูวันนะงวดหน้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนอะสาธุขึ้นไปเนอะกระทาสามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญนะครับเนอะคุณแม่ดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีนะครับได้ไปไหว้สาครูบาเจ้าอริยชาติมาโปรดเมตตาโดยนะครับเดินไหว้สาวันนี้ได้รับเกียรติจากตัวเลี้ยงใหญ่คือตัวเลี้ยงป้องเจ้าของคุณนวัฒนาโรงรออำเภอสันกำแพงได้มานั่งนี่เป็นเวลา7-8 วันนั่นเด้อขอบคุณสลาพร้อมน้องน้ำนะครับเชิญเนอะผมเป็นสนาสาธุชนเราเจ้าข้าท่านทั้งหลายได้ขึ้นมาที่นั่งจะประกอบพิธีอบรมสมโภชเสียงซองยอมยอดกันตลอดคืนโดยเตเจ้าบารมีว่าวันนี้เดือนเก้าเหนือแห่งเก้าค่ำเป็นวันจันทร์วันษาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาพรดร.นะครับเนอะท่านรองเจ้าคณะภาคหกเจ้าวาดวัดนางชีหลวงพ่อแข็งแรงท่านก็ไปประดุงอย่างบ้านเนอะท่านจะโกงคนหนึ่งเก่งเจ้าบรรดาวาเนี่ยยอมสาธุแต่ว่าก็มหาพิษณุไปแอววัดจะยอมไปแอววัดบุญดุงเสลียมแล้วก็มาวัดสุทธิจินตารามต่อไปสถาไหว้สาอาจารย์เจ้าคุณดร.เนอะพระราชปัญญาพรปริญญาเก้าประโยคดร.สาธุกราบเรียนคุณแม่ดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีรัตนมหาอุบาสิกาฐานะพอดีผู้ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาได้เดินทางขึ้นมาถึงแล้วขอต้อนรับคุณแม่ดร.พร้อมกับคณะด้วยนะครับเรียนเชิญข้างบนเลยนะครับคุณแม่ครับผมเป็นศรัทธาสาธุชนได้ขึ้นมาร่วมพิธีล้านนามหาพุทธาภิเษกพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์ใหญ่ที่สุดในล้านนาประเทศภาคเหนือไม่เป็นไรครับศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเราเจ้าข้าท่านทั้งหลายได้เดินทางมาร่วมบำเพ็ญบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ในปีนี้คือการสมโภชพระพุทธปฏิมาประธานพระเจ้าโตนหลวงเป็นพระพุทธรูปหล่อทองสำริด องค์ใหญ่ที่สุดในล้านนาประเทศ8 จังหวัดภาคเหนือนะครับ
นะครับดังนั้นก็ขอไหว้สาขอถวายการต้อนรับพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งอรัญญวาสีวัดป่าคามวาสีวัดบ้านได้เดินทางขึ้นสู่ชั้นบนของมหาวิหารหลวงต่อไปนะครับพวกกำนันตำบลนายางก็ขึ้นลงในสูงพระเจ้าพระสงฆ์ไม่เป็นไรแต่ก็ให้การต้อนรับหัวหน้าส่วนราชการด้วยพอกำนันมีความรู้จักคุ้นเคยท้องถิ่นก็เป็นหน้าที่ของพวกกำนันตำบลนายางด้วยนะครับวันนี้4 ตำบลอำเภอสมปราบมาฟ้อนหอมเนอะไหว้สาท่านครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ได้เมตตามาเป็นทรงพิธีนะครับเนอะขอต้อนรับศรัทธาสาธุชนทุกท่านโดยนะครับเนอะคุณพ่อมาประเดี๋ยวของคุณครับพ่อเป็นบรรจุก่อนอธิษฐานบรรจุบอกเดินพ่อแม่ศรัทธาเดินออกกำลังเนอะเดี๋ยวมาเดินขึ้นดอยสุเทพเดินขึ้นดอยเขาเดี๋ยวลำปางเราเดียวขึ้นวิหารหลวงวัดปันแก่นเนอะขึ้นมาเนอะพ่อแม่ศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายบุญบันเทิงนี่บันเทิงพระเจ้าโดดหลวงเนอะต้องดิ่งขึ้นใดถ้าบุญเถิงบุญเดิมก็บุญนะครับเนอะเดี๋ยวมันนั่งครบมันนั่งหมดแล้วพระเจ้าอ้วนขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าวริภูชัยบรมหาวิหารเมตตามาจะได้จุดเทียนพระพุทธพิปักษีขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกด้วยนะครับสาธุสาธุครับกราบเรียนท่านในอำเภอสมปราบได้เดินทางมาถึงแล้วไหว้สาบดีพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์คือคนนะครับสถาไว้เนอะไหว้หลวงพ่อจังหวัดลำพูนเนอะสาธุสาธุสาธุวัดหลวงเวียงลำพูนคือวัดพระบรมธาตุเจ้าหริภูชัยบรมหาวิหารวัดหลวงเวียงลำพูนนะครับเนอะแม่ก็ขึ้นมาบุญบันเทิงตึกติขึ้นในไม่เนอะถ้าบุญเถิงตึกพระเจ้าตัวหลวงไม่เนอะขึ้นในบนบุญคนในบุญบันเทิงตึกติขึ้นในบุญบารมีเถิงตึกนะพระเจ้าหลวงนะไม่เนอะขึ้นเมืองคือปีผลเนอะอาจจะเริ่ม1:49 นาทีเชิญนะครับเนอะ
วิสาครูบาเจ้าบุญสือจันทปัญโยครูบาเมืองบานและอาจารย์ครูบากัญชนะขามวาสีเลขาของครูบาเนิ่งดูเมืองบานพันเงินเห็นน้อยข้าเจ้ามานอนสบายครูบาเจ้าสาธุสาธุเจ้าวิสาเนิ่งเจิญหุ่นแม่เนิ่งวิสาครูบาในอำเภอวังชิ้นครูบาเนี่ยก็โมกเอาหมูจำเป็นครูบาวังชิ้นแต่ว่าวังชิ้นแต่เป็นนั้นเดี๋ยวนี้เป็นตุ้ยครูบาได้ฉันชิ้นใบสาครับครูบาอาจารย์ทุตนยุองค์นะครับเนอะเจ้าทุมนอาจารย์นิทวัฒน์เนอะเจ้าคณะตำบลเจ้าว่าวัดวังขวางต้องบอกขวางนี่ก่อนเอาวังขวางมันเอาวังขวางนี่ก่อนเดี๋ยวไม่ว่าวังขวางขอเรียนเชิญคณะของอาจารย์ดร.ขึ้นมาข้างบนนะครับเรียนเชิญด้วยนะครับถ้าพูดถึงก็ถึงพระเจ้าตัวหลวงโอนมาถึงต้องตีกระไดเนาะฟื้นขึ้นมาตรงนั้นด้วยกันฟื้นขึ้นมากันฟื้นกันขึ้นมา80 ขึ้นเลยอ๋อแม่ดอลล่าแม่ดอลล่าพาคุณแม่มาด้วยจะเกินเนิ่งใบสาพระเจ้าประสงค์คุณให้หมอบานใกล้เวลาแล้วเนอะใกล้เวลาแล้วเนอะเห็นชัดๆเห็นชัดๆตกน้ำเห็นชัดเชิญพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนขึ้นบนพระวิหารหลวงขึ้นเราได้กันโอ้หมอนำท่านเกษมใจจันทร์ท่านนายอำเภอสมปรางบอกกำลังเขียนทุกขอบคุณครับขอถวายการต้อนรับพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกวัน116 วันนะครับเนื่องพรรษาขอถวายการต้อนรับประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีประเดียนธรรม9 ประโยคเจ้าคณะภาค 6เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำปางเจ้าวาดวัดสังเวชวิชรารามขอถวายการต้อนรับประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด้วยนะครับสาธุประธานสงฆ์ได้เป็นประธานจุดเทียนชัยมงคลด้วยนะครับป
ประธานดำเนินการก่อสร้างพระเจ้าตนหลวงองค์ปฐมทรงเมตตามีท่านพระครูประหลัดพิพัฒนาธีราจารย์ตลอดถึงท่านพระอาจารย์วิรชัยเมตตาธีโรคุณจินดาทรงเมตตาคุณจิรพจน์คุณนัทคุณพรเมฆนะครับทรงเมตตาเป็นประธานสร้างนะครับขออนุโมทนาด้วยนะครับด้วยคุณบารมีด้วยแท้นะครับพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนได้หาที่หาทางนั่งเรียบร้อยนะครับครับพ่อปั้นของกองโป๊ลงน้ำก่อนลงเพลงน้ำก่อนดับหูเด่นใจพ่องลงยังก็คือยังได้ฟังกำหนดการทุกวันดีอย่าไปตีอย่างเด้อดักมุนมดก่อนดังลูกก็บอกขอสอนลงเด้อลงเด้อจะมาเรียนนั้นมันเดินลงเด้อพอลูกมันจะเริ่มพิธีแล้วเนาะบอกหยุดเลยทุกคนมาร่วมกับคนที่เราลูกมันหยุดก็มาเลยเปิดกระจายเลยละ9,500,000พี่ครับคืนนี้จะประกอบพิธีล้านนามหาพุทธาภิเษกอบรมสมโภชพระพุทธปิณปาสารูปเจ้าพระเจ้าตนหลวงองค์ปฐมทรงเมตตาเป็นพระพุทธรูปที่หล่อใหญ่ที่สุดในล้านนาประเทศ8 จังหวัดภาคเหนือถ้าเป็นปั้นนี่ก็ใหญ่ระเบิ้ลคือพระเจ้าตนหลวงเมืองพะเยา
สูง18 ศอกประมาณ5 เมตรนี่ประมาณ10 กว่าเมตรสูง19 ศอกเป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารครูบาเจ้าได้จำลองมาจากพระเจ้าองค์ใหญ่ในพระมหาธาตุเจ้าลำปางหลวงและจำลองมหาวิหารทรงพระธาตุเจ้าลำปางหลวงทุกประการงดงามยิ่งนะครับแต่ปัจจุบันที่ครูบาเจ้าศรีวิจัยสร้างล้านนานี่ก็คือวิหารหลวงวัดสวนดอกใหญ่ระเบิดหมดแต่ครูบาเจ้าเกมคนสร้างนี่ขยายออกใหญ่กว้างยาวสูงเป็นมหาวิหารหลวงนะครับที่งดงามที่คุณแม่ท่านด็อกเตอร์คุณแม่ท่านด็อกเตอร์พรเพ็ญเดชวิไลศรีเป็นสร้างพระมหาธาตุเจ้าเจดีย์นั้น13 ล้านแล้วก็สร้างหอมมณีแดง20 ล้านและสมทบพระเจ้าตุลวงแถมโอ้ใบสาท่านพระอาจารย์สิทธิปัญโยอาจารย์วัดหลวงคุ้งเบียงแม่จันประตองนิมนต์นะครับเนอะนิมนต์ทุตนทุองค์ใดนั่งปรกก็จุ่มลงนั่งปรกองค์ใดสวดก็นั่งสวดนะครับเนอะเจริญพระพุทธมนต์วันนี้วันดีค่ะเจ้าโดงมาวิกำลองครูบาออกมาดียังครูบาวัดดงฤาษีอยากจะได้โอกาสขัดลงมานะเนาะทุกปีวิทยาวัดมานะเนาะท่านพระครูวัดท่านคำจะหักประเคนขันตั้งหลวงแล้วก็นำเจริญพระพุทธมนต์ท่านพระมหาดุลภานโดยนะครับเด้อวันนี้เบิ้ลนิมนต์ทุกเจ้าเสียงดีๆแจ๊กคือเก่งบางตนบางเก่งบาปัญญาคัดบางตนเก่งยิ่งพอปักปนหนังสือเด้อไอ้บอมไม่ชุดถังไอ้ขังจำมันยังบังกูต้องออกปักก็มาอย่างบางตนอยู่วัดก็ขอใบสามือชูโยกูห้องเนอะเอาปักมาพอเรามาดูมันเก่งว่าคนว่าเจ้าเก่งมันมีมนต์โดนที่เก่งๆนั่นบางโดนเพราะว่าเพิ่นย่ำนิมนต์เอาบอกกูก็มาหูนะนิมนต์ไว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดต้นธงชัยนะครับเนิ่งสาธุไว้สาครูบาอาจารย์ต่างๆตลอดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงสาธุศรัทธามาวัดนี้หนึ่งมันไหวมันหอมมันกราบถ้าไม่มันไหวมันหอมมันกราบก็ไม่ต้องเข้าวัดนะต้องมันไหวต้องว่าไหวเนอะก็ไม่ไหวบางคนบอกไหวแสดงความไม่เคารพต้องไหวครูบาอาจารย์เป็นบุญเป็นบารมีไงล่ะพี่เจ้าก่อนพ่อครูบาเติ้งไปท่านหลวงปู่ท่านบอกครูโจเกนรัตนานุรักษ์วัดนาแก้วตะวันตกเกาะคานะครับเนอะ
บาวัดนางแก้วมันบอกโอ้โหว่าโอ้ดีพระธาตุเจ้าจอมปิงนะโอ้โหวันนี้หรอกแม่เจ้าจามเทวีแปลงพระธาตุลำบางหงทรงเสนาอามานประชอบมันได้กระจุกปิ้งจุกปิ้งเดี๋ยวมันเพี้ยนเป็นจอมปิ้งคือเข้าไปกระจุกปิ้งดับปิ้งเพี้ยนเป็นจอมปิ้งทำที่ไม่อยู่ใกล้น้ำปิงแต่อยู่ใกล้น้ำวังบาตนเอาบุโซรูปหนึ่งนะครับปลำที่อยู่ตรงกลางนี่เป็นปลำแบบเมืองนครลำปางที่เป็นอย่างนี้พระสังฆเจ้า5 รูปได้ใส่เบิก9 วานแต่ละวัดองค์ละวานส่วนโยโกโมมาเหมือนกันนะครับเนื่อง8 จังหวัดภาคเหนือนี่มีความคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับลำปางเนี่ยเขาไปแต่แบบหนึ่งลำเชียงใหม่ลำปูนไปด้วยกันลำปางไปแต่แบบแปะแบบน่านแบบพะเยาแบบเชียงแสนเชียงไฮ้ก็ไปแต่ลำหนึ่งแต่รวมแล้วก็ยังเป็นคนเมืองกันอยู่เป็นถึงว่าคนงามเมืองลำปูนใจบุญเชียงใหม่ใจใหญ่ลำปางเจ้าจ้างเมืองแป้ใจมันแน่คนเชียงรายชอบสบายแม่ห้องสอนงามงอนเมืองน่านมันเรียกมันการพะเยาขี้เมาจุดบอกเมืองไหนถ้าบอกเมืองนั้นเมืองนี้ก็ตกลงโหดหรือบอกหูเลยก็เลยจุดไว้เมืองยังหูแหละใครงามเมื่อไปแม่สวยอยากรวยให้ไปแม่สายใครมีสหายให้ไปเมืองพานใครการให้ไปเวียงป่าเป้าอยู่กุ้มเท่าอยู่เมืองเชียงใหม่ใครใหญ่ไปเมืองเหล่าปูนใครได้บุญมาเมืองสมปากมาไหว้เจ้าตนบุญเนอะใจนอนเนื้อจะเชื้อขับขุนใจตนบุญทำตึงมาไหว้อุบาเกียรติยศเป็นภาคปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับท่านพระอาจารย์ได้เขียนจดหมายก้อมให้พ่อครูอ้วนว่าวันนี้ท่านพระดร.วิรชัยทรงเมตตาได้ฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่าเมตตาธีโรจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดโพเป็นพระอุปัชฌายอาจารย์อุปสมบทตั้งแต่วันที่2 ตุลาคมพุทธศักราช 2565ตั้งใจว่าจะบวชตลอดไปนะครับเลิกผู้เขียนนี้นะครับตอนนี้จำพรรษาอยู่ที่วัดพุทธเมตตาบุญญานุภาพอำเภอเถินจังหวัดลำปางจะทาสาธุด้วยกันเนอะสาธุท่านอาจารย์ดร.ปรารถนาว่าจะบวชไปตลอดไปนะครับเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมก็เป็นคุณงามความดีด้วยก็ขออนุโมทนาด้วยบุญญาบารมีที่ท่านได้ตั้งใจบวชเพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนาด้วยนะครับโอ้สถาไวสาคูบาเมืองยองเนอะพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระครูวรธรรมาภิรมย์ครูบาหลงเมืองอินวรธรรมโมอายุ88 วันษา68ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเวงยองเขาเจ้าถึงโบยข่อยท่านเจ้าวาดวัดศรีเมืองโยกว่าครูบาก็ไปเป็นประธานจำเริญพระพุทธมนต์ที่วัดน้องเสกครูบาว่าครูโอนเมื่อข่อยเมื่อครูบาเดินทางสถาไว้เนอะครูบาศรีเมืองโยสูงสุดในจังหวัดลำพูนนะครับพุทโธพันษา88 สาธุสมณะนันจักทัศนังเอธรรมังครมุตตมังการได้หันพระหันเดนเป็นอุดมมงคลยิ่งนะครับเนอะศรัทธาได้ไหวได้สาต่อไปด้วยนะครับ อ
วันนี้พวกเราก็มีบุญได้ถวายการต้อนรับพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพนะครับเอดีปริยนธรรม9 ประโยคดร.นะครับท่านเจ้าคณะภาค 6 วัดสัมเวชวิทยารามมาเป็นประธานจุดเทียนชัยมงคลนะครับวันนี้ก็มีหัวหน้าส่วนราชการมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางทั้งสองท่านท่านในอำเภอเมืองลำปางท่านในอำเภอเสริมงามท่านในอำเภอศพปราบท่านก็ให้เกียรติมาร่วมนะครับวันนี้บรรยากาศงดงามนะครับวันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์เจ้าคณะภาค 6 ภาค 6 คือเชียงรายพะเยาแพร่น่านลำปางภาค 7 ก็เชียงใหม่ตะปูนแม่ฮ่องสอนนะครับตลอดถึงศรัทธาสาธุชนนะครับได้เดินทางมาร่วมพิธีล้านนามหาพุทธาภิเษกเสกซ่อมยอมยศอยู่ในการคืนหุ่งเนอะได้บุญญาบารมีอายุมั่นยืนยาวตรงนี้อากาศดีมากฟ้าฝนเป็นปกตินะครับเนอะครูบาได้ติดต่อปัญญาอินปัญญาพงปัญญาโยมมหาราชบุญนาคน้ำปรมัยไอส่วนไม่เท่าตามสี่ในธรณีว่าขอฟ้าฝนเป็นปกติกับนะครับเนอะเอาอันนี้ครูบาวัชรีจุ้มมันเนาะครูบาวัชรีจุ้มนี่เมืองเวรุคามปัจจางวิโมโนวานเนอะครับเดี๋ยวจะเริ่มมันนะครับทุกท่านอยู่ในอาการสงบและหาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับไตเติ้ลมาบอกคือพระหูคำครับทุกท่านอยู่ในอาการสงบนะครับกรุณาห้ามเดินไปเดินมานั่นนะครับเพราะจะได้เวลาแล้วนะครับกรุณานั่งให้เรียบร้อยอุบาสร้างมหาวิหารหลวงนี้บรรจุคนได้เป็น30,000 คนนะครับเนอะเป็นบุญบารมีโดยแท้ก็ขอทุกท่านได้อายุมั่นยืนยาวได้ตามมหาวิหารหลวงด้วยกันบาจะเอา15 วัน15 คืนนะครับเนอะพ่อแม่ศรัทธาได้อยู่เย็นเป็นสุขบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสุริโยอันว่าพระสุริยะอาทิตย์เจ้าอัฏฐังขมิโตได้เสด็จกายนครลำปางตลอดถึงเมืองศพปราบข้ามดอยจงมหาปพดาดอยจงดอยนาแสดงตะวันตกเป็นเวลามืดค่ำจะประกอบพิธีบังครากรรมอบรมสมโพธิเสกซ่อมย่อมยศยังพุทธปิมปาชารูปเจ้าอันมีพระนามว่าพระเจ้าตนหลวงเมืองโน้นองค์ประถมทรงเมตตาไว้เป็นที่สักการะบูชาแก่ตนและเทวดาเจ้าทั้งหลายโดยมีสลากป้อม
โรงงานหล่อบุญวัฒนาบ้านแม่ปูคาเหนือตำบลแม่ปูคาเขตเทศบาลตำบลแม่ปูคาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เราได้อาราธนาชิ้นส่วนทุกอย่างนี้เขาว่าเป็นบุญบารมียิ่งใหญ่ได้ประกอบพิธีวันนี้ต่อไปเจ้าหน้าที่เทียนชนวนได้จุดเทียนชนวนตั้งมั่นนะครับวันสาที่ปรึกษาเจ้าคณะเบอร์ปันที่อุบาเจ้าบุแก้ววัดปาลานนิมนต์อุบานั่งปรกพระสงฆ์อุบากับอุบาสนิทวันหอยโบงและนายโตนายองค์นะครับเนิ่งไปสาเจ้าหน้าที่เทียนชนวนได้จุดเทียนชนวนตั้งมั่นไว้สาในบารมีธรรมของท่านพระอาจารย์ดร.วิระชัยเมตตาธีโรได้เมตตาขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบเรียนทุกท่านได้ประนมมือพระอาจารย์ดร.ได้จุดเทียนเล่มที่หนึ่งบูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้าบูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้าธูป3 ดอกบูชาพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามคือพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแต่งพระสงฆ์ช่วยแจ้งตัวเราคือแหล่งทำแต่ความดีท่านอาจารย์จุดเรียบร้อยเมตตานั่งที่รับรองต่อไปจะจุดเทียนเทียนบนแท่นสัตพันธ์สัตตะแปลว่า7เทียน7 เล่มทุกแท่นสัตพันธ์กราบเรียนคุณแม่ดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีมหาทานะบดีมหารัตนอุบาสิกาอุปถัมภ์ตลอดกาลได้ให้เกียรติจุดเทียนบนแท่นสัตพันธ์ทุกเล่มณบัดนี้กราบเรียนคุณแม่ดร.ครับผมพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนประนมมือด้วยความเคารพน้อมนบบูชารอท่านพระอาจารย์ก่อนนะครับเนอะตามลำดับไม่รอสักประเดี๋ยวท่านพระอาจารย์ดร.วิระชัยเมตตาธีโรก็กำลังจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพราะลมแรงนะครับขอให้จุดนะครับ เมื่อคุณแม่ดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีจุดแล้วทุกแท่นสัตพันธ์และกราบเรียนคุณแม่นำที่รับรองต่อไปได้ต่อไปนะครับคุณแม่ก็จะได้จุดเทียน5 โกฏากไว้ก่อนมาเลี้ยงจรัญปัญญาเชียงใหม่เที่ยวไปเที่ยวมาบอกให้พ่อครูด้วยกราบเรียนคุณแม่ได้จุดเทียนบูชาขันธ์5เล่มที่ 1บูชาคุณพระพุทธเจ้า56เล่มที่ 2พระธรรมเจ้า38เล่มที่ 3พระสังฆเจ้า14
เล่มที่สี่สมถะวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นดวงญาณอันพิเศษนำสัตว์ไปเกิดในประเทศร้องแห่งเมืองปฏิพานเล่มที่ห้าปุจจาครูบาอาจารย์อันสั่งสอนศีลธรรมกรรมฐานห้าเล่มเหมือนปุจจารอยพระพุทธบาทพระเจ้ากาปูสันทายาว12 ศอกคือโกนานกรรมนะเก้าศอกคือพุทธกัสสปะ7 ศอกคือสมณะโกโดโกตมะเจ้า5 ศอกคือและอริยะเมตไตรโยมาไปหน้า3 ศอกคือทุกท่านฟังพงวนไปจะได้บุญนะอย่าพูดคือเงียบไว้ตาทั้งสองให้ดูเขาหูทั้งสองให้ฟังเขาปากหนึ่งปากรูดไว้และจะได้เกิดดวงปัญญาเมื่อมาต้องเห็นต้องรู้ว่าพิธีกรรมเขาทำอย่างไรจะไปอู้กันเนอะพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์และท่านจะมีความสุขตลอดกาลเมื่อคุณแม่จุดที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้จุดเทียนพระพุทธวิปัสสีโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดลำพูนรูปที่10เจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าหริพูนชัยวรมหาวิหารคณะสะดือเมืองเวียงลำพูนวัดหลวงลำพูนได้จุดต่อนะครับก็เรียนวิปัสสีท่านอาจารย์โดงขึ้นมาดูแลด้วยอาจารย์โดงที่ไหนครับอาจารย์โดงมาที่ปกปุกรรมอาจารย์โดงอาจารย์นพพรครับไม่เป็นไรได้แล้วก็เรียนวิปัสสีที่ไหนใช้3 คนนะอาจารย์ณดงโชคอาจารย์โดงและคนเรียนจรัญเที่ยวไปเที่ยวมาอาจารย์จรัญปัญญาอาจารย์ปัญญาจรัญก็อันเดียวกันนั่นแหละจะไปยึดถือชื่อเราไปนะคนว่าพิษก็มาแค่ออกดูดีๆเจ้าไปจากความจริงช่วยดูแลด้วยเมื่อพร้อมไปสาประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเทพรัตนนายกด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดลำพูนรูปที่10เจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าหริพูนชัยวรมหาวิหารวัดหลวงเวียงลำพูนคณะสะดือเมืองวัดหลวงมันมี4 คณะตะวันออกอีสานทางใต้คณะหลวงตะวันตกแก่งใต้คณะสะดือเมืองและตะวันตกแก่งเหนือคณะอัฏฐารสเป็นพระอรวงโลกเดิมแต่เดิมจุดถึงไหนแล้วพระเลี้ยงจรัญปัญญาได้บอกให้ปู่อ้วนด้วยนะครับวิปัสสีแล้วเนาะต่อไปจะได้จุดเทียนโสรัสยานโสรัสะแปลว่า16 เล่มนะครับจะได้จุดณบัดนี้1 เล่มที่1ท่านพระครูปลัดสัมภิพัฒนาธีราจารย์ได้จุดเล่มที่ 1เล่มที่ 2ท่านพระด็อกเตอร์วิรชัยเมตตาธีโรประธานดำเนินการจัดสร้างพระเจ้าตนหลวงองค์ปฐมทรงเมตตาเล่มที่ 2เล่มที่ 3คุณแม่ด็อกเตอร์พรเพ็ญเดชวิไลศรีประธานกรรมการบริษัทค้าน้ำมันประมงไทย2003จำกัดประธานดำเนินการก่อสร้างองค์
พระเจดีย์มหาเศรษฐีเนรมิตประธานดำเนินการก่อสร้างมหาวิหารหลวงเศรษฐีมหาเศรษฐีเนรมิตเป็นเล่มที่3เล่มที่4ท่านชัชวาลฉายบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเล่มที่5ท่านรองจำรักกันเพชรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเล่มที่6ท่านรองศิริวัฒน์บุภาเจริญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับเล่มที่7ท่านธนานัทสายเทพท่านในอำเภอเมืองลำปางเล่มที่8ท่านบรเทพคุณพิมลสกุลพิชัยรัตน์อัยการศาลสูงจังหวัดสมุทรปราการและภริยาเล่มที่9คุณนาฏนภาทัตติยโชติเล่มที่10คุณพ่อธนกรคุณแม่พรกมลการจนะวิสิทธิผลบริษัทแม่ครัวฉลากทองเล่มที่11คุณไอรดาบำรุงพฤกษ์โรงแรมมนเทียนประเทศไทยเล่มที่12คุณทรงธรรมเกิดแก่นเล่มที่13ท่านเกษมใจจันทร์ท่านในอำเภอศพปราบเล่มที่14พ่อกำนันตำบลนายางนะครับเล่มที่15ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายางนะครับเล่มที่16ไม่เลี้ยงบุญคำแล้ว12นาคเศร้านะครับคนที่16เจอเนอะใครจะบอกพ่อครูมาบอกตัวพ่อครูก็ต้องบอกคนอื่นนะครับจะฟังผิดแต่คนที่บอกมันกระเด็นปากตามลำดับไม่ต้องรีบนะครับพ่อกำนันตำบลนายางบอกว่าขอเรียนเชิญท่านในอำเภอเมืองท่านในอำเภออย่างก็เชิญเพิ่นโหลเชิญเพิ่นตามแล้วพ่อกำนันไปเถอะพ่อกำนันต้องไปเบียงเพราะเพิ่นประกาศแล้วพ่อกำนันก็ต้องไปตามที่พ่อครูเชิญก้อยๆทุนนะครับเนอะเพราะลมพัดมอกงามเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยใส่เชื้อเพลิงคือยาหมองอะไรเรียบร้อยเล่นที่16ครูบามาบอกว่าไปเลี้ยงหัวคำนาคเศร้านะครับโรงสีข้าวเกษตรโชคจำกัดลำปางโยมอุปถัมภ์ครูบาลำปางหลวงครูบามาบอกชัดนะครับเมื่อกี้นักศึกษามาบอกไม่ค่อยชัดนะครับบอกชัดไปเลี้ยง4 วันแก้วใสนะครับล้วนแต่เป็นบริษัทกำธรผ้าใบล้วนแต่เป็นโยมแม่อุปถัมภ์และครูบาทั้งนั้นนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ อ
ประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค6วัดสังเวชวิทยารามจะได้เมตตาปันชินนะครับเนอะคุณแม่มาลีสุวรรณรัชดามณีนี่ท่านครูบาบอกนะครับคุณแม่ได้ลูกไปร่วมด้วยไปเจออยู่ข้างๆไปเป็นบุญนะครับ เองได้เลยจุดได้เลยครับหยิบคนละเล่มแล้วก็จุดได้เลยครับต่อไฟได้เลยครับเจ้าหน้าที่3-4 ท่านมีพระมนาจารย์อาจารย์ดงบเลี้ยงจรันดูแล้วมาบอกพวกกูด้วยว่าถึงไหนมาใกล้ๆแค่ภาษาใบ้ฟังไม่รู้เรื่องอันกะมาใกล้ๆไปเองเสียงที่กูบันไดต้องเบาๆเอาหมูเรื่องอยู่ไกลใกล้ๆกันเมื่อพระคุณเจ้าท่านผู้ทรงเกียรติท่านผู้มีเกียรติได้จุดเทียนมหามงคลโสรัชยาน16 เล่มเรียบร้อยเจ้าหน้าที่มาบอกให้พ่อครูนะจะได้จุดเทียนบาทที่ตรงหน้านี้คือเทียนมหามงคลซ้ายเทียนมหามงคลขวาและจะได้ประกอบพิธีจุดเทียนชัยไว้ก่อนและถึงจะได้ไหว้พระสมาทานเป็นจศีลตามที่ครูบาได้กำหนดไว้นะครับต่อไปจะประกอบพิธีจุดเทียนมหามงคลซ้ายมือของพวกเราแต่เป็นพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าตนหลวงบูชาพระคุณแม่พระคุณแม่มี12นะครับไว้สาในบารมีธรรมพระดร.วิรชัยเมตตาทีโรได้จุดเทียนบูชาพระคุณแม่ไว้สาท่านอาจารย์ครับผมศรัทธาสาธุชนประนมมือเนอเงียบๆจะไปเดือดจะไปอู้กันนะครับไหว้สาในบารมีธรรมพระดร.วิรชัยเมตตาธีโรได้อธิษฐานจิตจุดเทียนเล่มนี้นะครับโดยพระมนาจารย์นะครับได้ส่งให้นะครับทุกท่านได้ประนมมืออธิษฐานบารมีธรรมกับท่านอาจารย์ดร.ด้วยนะครับ
เล่มต่อไปจะจุดเทียนมหามงคลขวามือของพวกเราเป็นพระหัตถ์ซ้ายขององค์สมเด็จพระเจ้าองค์หลวงองค์ปฐมบูชาพระคุณพ่อ21นี่เป็นพระคุณพ่อขอกราบเรียนคุณแม่ด็อกเตอร์พรเพ็ญเดชวิไลศรีมหาฐานบดี มหารัตนอุบาสิกาตลอดกาลได้จุดเทียนอธิษฐานให้คุณแม่เจริญด้วยบุญบารมี150 ปีเท่าพระภากุละเถรและ100 ล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโกฏล้านจงมีแด่คุณแม่ตลอดกาลคุณแม่อธิษฐานชุดเล่มนี้ด้วยนะครับพวกเราก็อธิษฐานเกาะบุญบารมีของคุณแม่ด็อกเตอร์ต่อไปช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านพระมหาเถระอนุเถระทั้ง116 รูปเดินทางเข้าสู่วัดบ้านแก่นชัยสลีเวียงแก้วไว้สาในบารมีธรรมเจ้าหน้าที่เตรียมกันแจกจันทร์และทองคำเปลวเจอเนอผูกตะไลไฟประเนียงมันสะโปกยักษ์ยาวปานคำดังเด้งน้อยเกี่ยมพร้อมๆเนอไว้สาครูบาเจ้าเกศมาเป็นผู้ถวายเทียนเราไว้สาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีประเรียนธรรม9 ประโยคเจ้าคณะภาค 6เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำปางเจ้าอาวาสวัดสังเวชวิทยารามกรุงเทพมหานครประธานสงฆ์สนาทั้งหลายฟังเนอตอนเพิ่นจะจีพูดตอนครูบาเพิ่นจะยกพระเกศมูลีใส่พระเจ้าตอนนี้ไม่ต้องจุดพูดอะไรไฟประเนียงเนอแห่เฉพาะปาดกองวงตั้งลุ่งขุนฟ้าบันเทิงบ้านฟ่อนเบียงละกรลำปางวงบนเจ้าสิงดุสิงดานคุ้มสิงนครเวียงเชียงใหม่และเด่งกังสดานดังตัวห้องต้องจักรวาลเนอเตรียมไว้พร้อมไว้สาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้เมตตาเจิมกระแจจันพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและประกอบพิธีนะครับนิมนต์อาจารย์เจ้าคุณนะครับและอุบาวัดธาตุคำก็จะนำพระเจ้าประสงค์เจริญพระคาถาสืบไปพระเจิมท่านเจ้าคุณนะครับท่านเจ้าคุณเจิมท่านเจ้าคุณชุดแต่ตอนท่านเจ้าคุณไว้ครับท่านเจ้าคุณเป็นผู้เจิมได้จุดนะครับนิมนต์ครับเพื่อกำลังเดินทางมานะครับครูบาว่าไม่ต้องเจิมจุดเลยเลิกคือความพร้อมไว้สาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้เมตตาจุดนะครับเนอะปัดกองวงก็เกียมกองระฆังดังปังคำคือดังทะลุทะลวงไปถึงเมืองอินเมืองพรหมทั้ง16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดิน14 ชั้นบาดาลวันนี้เป็นบุญบารมีท่านเจ้าคณะภาค 6รองก็มาเจ้าคณะจังหวัดลำปางเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับได้เมตตาศรัทธาสาธุชนประนมมืออุบาวัดธาตุคำได้เตรียมนะครับท่านเปิดประเด็นประคุณได้เมตตาจุดณบัดนี้พุทโธสัมปัญโยธัญญาโนธัมโมโลกุตโลวาโลสังโฆจาเอตังปัจจายังเอตัสสะมุภาเวนัสสัพพะทุกขาอุปัฏฐวาอันตระญาณัสสันตุอาโสทิภาวันตุเต
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าคณะภาค 6ได้เมตตาจุดเทียนชัยมงคลที่จะโชติช่วงชัชวาลตลอดคืนเตรียมธนบัตรเตรียมไม้อย่างท่านสีบอกไว้สาครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยครูบาหลวงวัดบ้านแก่นได้จุดเทียนธาตุทั้งสี่ปัทวีธาตุดินอาโปธาตุน้ำเตโยธาตุไฟวาโยธาตุลมนิมนต์ท่านครูบาจุดทั้งสี่เล่มปกกำนันตำบลนายางได้ประเคนขันขอศีลที่หน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาค 6วัดสังเวชวิทยารามบอกนั้นเอาขันศีลไปอาจารย์จรัญเอาขันศีลหรือปกกำนันไปเกณฑ์กันเอาไปดูกันไปดูปกกำนันกำกับท่านโดยอย่าไปจี้บันไดกำกับท่านโดยตะลุงบอกขอให้ยังกระมอกนางบุญฟ้ายังนึกเจ้าดงบอกเขาคือดังหมูแห่ลุงลุงหยุดก่อนพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนได้ประนมมือตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดีบารมีธรรมจะบังเกิดบัดนี้เราจักไว้ยังพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระทันตธาตุพระตักขิณโมลีธาตุพระอุรังคธาตุพระอรหันตธาตุพระอัฏฐิธาตุพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทปนาตั้งไว้ยังพระวิหารหลวงมหาวิหารหลวงทรงพระนามว่าพระเจ้าองค์หลวงเงินล้นพุทธปฏิมาประธานใหญ่ที่สุดในล้านนาประเทศ8 จังหวัดภาคเหนืออันเป็นฐานนันตรวิเศษณบัดนี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามได้กล่าวคำบูชาไฟไหว้พระตามฉบับเมืองนครลำปางพร้อมกันณบัดนี้อิมินาสังกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสังกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสังกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิตั้งใจสมาทานรับศีลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาค 6ประธานสงฆ์
เพื่อนำมาประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปมะยังพันเตวิโสวิโสลักขณาทายาติสระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาโทติยัมปีมะยังพันเตวิโสวิโสลักขณาทายาติสระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมะยังพันเตวิโสวิโสลักขณาทายาติสระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาดูแลใหม่ให้ประเดชพระคุณด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารา
เวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุขอเรียนเชิญท่านธนารัตน์สายเทพท่านในอำเภอเมืองลำปางได้มาประเคนขันหลวง108ที่หลวงพ่อท่านพระครูอดุลศิลกิจเจ้าคณะตำบลหายาประเคนหมอกออกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประเคนแล้วก็กราบขอบคุณท่านด้วยเอาไม้ถวายท่านพระครูประหลัดนันลินชยรัตนเมธีหรือตุมิอ้อมมหาบัณฑิตปิญญาโทเจ้าวาดวัดดงลือศรีตำบลบ้านห้องอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนในนามของพระเถรานุเถระทั้ง116รูปในโอกาสขันห้าขันหลวงศรัทธาสาธุชนปนมมือเงียบนะครับโยสันนิสินโนวัลปุถิมุเรมารังสัสเสนังมหันติงวิจัญโยสัมโพธิมาคัจจิอนันตัญญลโนโยโลกุตโมตังปันนามามิปุถังอัตถังคิโกอลิญญาปัทโธจันนังโมคัมปะเวสัญญาอุชูจะมะโคธัมโมอัญญังสันติกโลปนิโตนิญญานิโกตังปันนามามิธัมมังสังโฆวิสุทโธวรันตังคินโยสันตินทลิโยสัมปะมะลาปะหิโนคุเนหิเนเกหิสมิทธิปัตโตนะสะโวตังปะนะแมมิสังฆังสุงกันโตองกันติกุลุวาลันสมิงนิคามินตวาสุขวันเลนันโทนิคันโตจันตวรสมิงสัมพุทโธพุทธวาลังเกโสภังกวาเตเสมิธรรมจักกังโสลิวาเลมาลาจิโนปัญจมาเลปลินิพุนเตอังกลวาเลอังกิติโจลวิวาเลสัมพุทธันสาอิเมสัตตวาลาอะหังวันตามิสัพพันตาสุกันโต
อันว่าพระพุทธเจ้าตนมีตำเล่าเล่างามโมกันติได้เสด็จออกจากปฏิสนธิในคำพาอุนหรแห่งพระมันดากุลวรสมิงในวันพัดนิขมินตราเสด็จออกจากกำพระอุทธรของพระมันดาสุงขวรสมิงในวันสุกนานโทตนเป็นที่เปิงแก่คนและเทวดาตั้งหลายนิคันโตเสด็จออกบวชจันตวรสมิงในวันจันทร์สัมพุทโธทรัตลูพญาสัพพัญโยตันนาญาณพุทธวลังเกในวันพุทธโสพังกวาอันว่าพระพุทธเจ้าเตเสติได้เทศนาธรรมจักกังยังธรรมจักโสลิวันเลในวันเสาร์มลจิโนพระพุทธเจ้าตนภาพเป็นแล้วปัญจมเลยังมานหาภาการปรินิพุนติก่อนเสด็จดับขันธ์ห้าปรินิพพานอังกลวันเลในวันอังคารนังกิเตโจยังอันวันเตโจธาตังไมระวิวาเรในวันอาทิตย์อิเมสันตวันลาอันว่าวันตั้งหลาย7 วันฝูงนี้สัมพุทธันสะแห่งพระพุทธเจ้าอาหังอันว่าข้าวันตามีขอไว้สัพพันตาในกาลทุกเมื่อแลสานตุองค์การสังฆเดชพระปัญจรัตนาแก้วเจ้าตั้งหาภาการอันถ้าลงอนันตาที่คุณญาณนั้นวิเศษอันเป็นที่เพิ่งแก่นเทเวสัมปามุสัตตาอันจะในวันนี้นาก็หากเป็นวันดีวันที่ที่อันวิเศษเหตุว่าเป็นวันจันทร์ที่12 เดือนมิถุนายนพุทธศักราชวันใด2566เดือนเก่าแห่มเก่าค่ำพร่ำว่าเป็นวันตีจักรตำมังกลกรรมพุทธาภิเษกเสพสมยอมยกยังพุทธสารูปิมปาสารูปเจ้าพันเจ้าตนหลวงและวันทุกมงคลตั้งหลายต้องปวงในการฉลองสมโภชมหาเจติญาธาตุมหาเศรษฐีนิรมิตแห่งวัดบ้านแก่นทานันตระวิเศษแห่งนิมายมีบัพพธรรมาสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ขาตั้งหลายต้องไปน้อยและไปนอกไปน้อยไม่มีสมปานตั้นเจ้าพระครูบาเกียรติโยศพรหมปัญโยพร้อมกับโดยอันเตวสิกสิทธิโยมเจ้าจูตนจูองค์ผลแห่งห้องไปนอกไม่มีคณะมหารัตนาอุบาสกอุบาสิกาผู้ใดอุปถากอุปธรรมอย่างตันครูบาเจ้าจุวราคนและศรัทธาหนุ่มเทาใหญ่ใจยิ่งตั้งหลายก็ปังปากันมีเอกาสันทาสามัคคีพร้อมเพียงเรียงกันได้ปากันสนงคงควายมาตกแต่งยังนาบุถูกปาบุพานันจะดวงดอกเข้าตกดอกไม้และลำเตียนแม้จำเนียนไว้เนื้อคันปันเป็นแห่งโกนหาปัทมวิภาคเบื้องต้นหัวตีผู้ขาตั้งหลาย
จะขอนถวายปูจาหือถึงยังพระบุนีนายตนสักษาดกับตังพระบทพระบาทพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุและพระราหันตธาตุตลอดเถิงยักษ์ไม่สลีมหาโพธิโลกาจาตอันมีหลายโกฏนานาต้องปูทะปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทปันนาตั้งไว้ในฐานันตรวิเศษวัดบันเกณฑ์ตินีกับตั้งพระธาตุเจ้าเจดีย์อันมีในนครเกลังดานันตรตินีตลอดเถิงยังโรงอุโบสถและมหาวิหารในสันฐานวัดวารามจุติจูแห่งคือว่าในเวียงและนอกเวียงบ้านนอกของนิคมป่าไม้และจอมดอยโขงจุมปูตีแปลนตะวันติงสาตนศรัทธาผู้ขาตั้งหลายก้องขอนบน้อมไว้ปูจาบ่เฮือเหลือเศษสลองกับตั้งไม้สลีมหาโพธิโลกาจาเจ้าจุตนนันทปันนาตั้งไว้ในสันฐานที่นี้เป็นเก้าในเวียงและนอกเบียงบ้านนอกของนิคมป่าไม้และจอมดอยเจือจาดวงศาแห่งพระพุทธเจ้าทะลักต่อเต้าเถิงยังแต่ว่าติงสาเต้นแก้วปันลังการตั้งพระสันตมหาสถานเจตแห่งอันเป็นปิ่มเป่งแห่งธรรมดาผู้ขาตั้งหลายก็ขอวันตานบน้อมไว้ราธนาคุณพระพุทธเจ้านั้นไซ56ดวงการผู้ขาก็ขอนมัสการแนวลวดขอสมมาส่วนตุติญาโกถากันทวนสองนี่แน่ผู้ขาตั้งหลายขอถวายปุจจาเฮอเถิงแก่ยังพระสัทธรรมเจ้าอันเลิศดวงบานส่วนตุติญาบานโกถากันทวนสองนี่แน่อุจจายังพระติหาไรรัตนาแก้วเจ้าตั้งสามพักการส่วนตัติญาโกธาอันทวนนี้นาพอปูจาสุมาและถวายปูจาเฮือถึงแก่ยังพระสังฆเจ้าวันมีโคตเก้าอรหันตาตั้งอาเตอาสิติสาวกาและมหาเทระเจ้าสมมุติสังฆเจ้าจุวราองค์ส่วนจตุทางโกทางอันวันสีนินาผู้ขาตั้งหลายขอดไหวปูจาถึงแก่ยังพระกรรมฐานอันมีสมถกรรมฐานและวิปัสสนาญาณนั้นวิเศษอันกำจัดเหตุเพิ่มผู้ขาตั้งหลายได้ข้ามยังองค์การทรงสารเถิดถึงฟังกับนามหาเนรปานส่วนปัญจมวานอันทวนหานินาผู้ขาขอสมมาและถวายปูจาเพื่อถึงแก่ยังอุบาจันเจ้าตนสั่งสอนศีลธรรมกรรมฐานตั้งอักขระพยัญชนะเจ้าจุบุตจุบาตังอุบาจันเจ้าตนเป็นอุปัญชายาอัจจริยาจันเจ้าตั้งแต่พระมหากัสสัมปะเทระเจ้าเป็นเก้าเป็นพระทานตลอดเถิงยังครูบาอาจารย์เจ้าตนปัจจุบันนิสัยหลอนว่าผู้ขาตั้งหลายหากโดยประมาณตาตั้งแต่อเนกชาติหากหล่นมีโดยการยวจีและปโนกรรมและอริยปัญหาตั้งสี่หูแจ้งที่ใดก็ตามดังนั้นก็ดีพุ่งขานตั้งหลายก็กลัวเป็นโทษขอพระแก้วเจ้าโพธิคุณนา
มีธรรมเมตตาไวนาปฏิกาหาฮับเอายังปรมามิสาปุจจาตั้งหลายแห่งผู้ค้าแล้วจุงมาขับมาลาโลดโอดเสียยังโตสาปมาทกรรมกรรมตั้งหลายมวลฝูงนินาฮือกับกายมาเป็นนาทีวิมปังโกอโหสิกรรมขออย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันเก่งกาอันจักหามหนตางอันจะไปสู่จันฟ้าและเดนาปานเสียแก่ศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายจูผู้จูโคนจูใหญ่หน่อยจะยิงนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีโยกาวันจันนาปันติดานักหัดเจ้าตั้งหลายอันเกิดแล้วเมื่อก่อนได้กะตามมังกะละกรรมสุมากะละวาผักแก้วเจ้าตั้งหาจำพวกอันเกิดแล้วเป็นปางก่อนได้เสวยอันนี้สั่งสาปุญญารายสีมากน้อยโดยผักกันสันใดดังนั้นก็ดีก้องขอผู้ข้าตั้งหลายได้เสวยยังอันนี้สั่งสาปุญญาราศีเสมอกันบันดังโยกาวันจันลาปันติตานักหัดเจ้าตั้งหลายฝูงนั้นจิมเตอปัดนี้ผู้ข้าตั้งหลายจากได้การตามบังกะลากรรมมันหาเสถิมบังเกิดเตจลิทีสลีอนุภาวะจำเริญแก่ผู้ทำปิมปาสาลูกเจ้าและวันทุกมงคลเรียนที่ระลึกผ่านเจ้าตนหลวงเหล่านี้ขอละธนายังดวงญาณตั้งมวลนั้นสัพพัญญูพระพุทธเจ้าหากได้ปั๊มเป่งปาระมี30ตัดเสียงเสียทรงขายไปเส้นมหากัปจึงได้ทันลัดพัญญาสัพพัญญูเป็นพระแนวบัญญัติอันแม่ผู้ข้าตั้งหลายนะมามีก็ขอนบน้อมไว้ปาตะตั้งกูแห่งพระพุทธเจ้าโดยกุลตั้งมวลขออาธนาเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าและวัตถุมงคลตั้งมวลนี้เล่าตุกเมื่อเติมพังกาวาอันว่าพระพุทธเจ้าได้ถึงสัพพัญญูในกาลเมื่อใดดังอันตังญาณังอันวัญญาณันนานหาที่สุดบัดใดขอโอกาสนัทนาอันเจิญมาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาสาลูกเจ้าและวัตถุมงคลตั้งมวลทลับต่อเต้า5 ปันพระวันสานิเตออันว่าญาณ16ก็ดีอริยสัจธรรมตั้ง4ก็ดีมรรคญาณอันตั้ง8ก็ดีโพธิปัจขิยธรรม37ก็ดีขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าและวัตถุมงคลตั้งหลายตั้งมวลนี่เราตุกเมื่อเติบเพื่อให้เป็นติไวและสังฆนาปูจาแก่คนและเทวดาตั้งหลายท่านลาภาปอนพระวันสาขอกัตถนาเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาลาตนมีอิทธิฤทธิเตจะอนุภาวะจุโตนร่างขันตุจงมาอภิบาลรักษาปกปักรักษายังพุทธปิมปาสารูปเจ้าและวัตถุมงคลทั้งมวลนี้เล่าอยู่กับศาสนาต่อเต่า5 ปันพระวันสาผู้ใดมีไว้เป็นที่สังฆนาปูจาก็ขอมีเตจาลิธีคุ้มขังอยู่กับทักษะปิญญากาญะมีใจไฟอันตั้งศีลและตั้งธรรมเมตตาธนา
เอายังสุขสามพักการคือสุขในเมืองโพนและเมืองฟ้าสุขอันมีน้อยเล่งลาในละปันเจ้าก็ขอสมดังกรรมกรรมหาธนาจูยืงจูพังการนั้นจุงจับมีเตียงแต่ดีลีอิตังโนอังคิมาทูบุภาลาจาปุจจาสัญจังกลาวาโจติตานังสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมัสสะสังคัสสะมหาจินันหาตุปาตจิติยังมหาโพธิลูกขังนามามิปุถังกุณาสากลันตังนามามีธรรมังมุนิลาจาติสิตังนามามีสังฆังมุนิลาจาสาวกังนามามีกัมมัฏฐานังนิปานาทิขมุปัญญังนามามีกัมมัฏฐานาทายากาจลิยังนิปานามาปุเตสกังอัจจโยโนพันเตอัจจกัมมายาภาภเลยะธามุลเหยะธากุสเลเยมะยังพุทธาธรรมาสังฆกัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานาทายากาจลิญาสังฆาเตสุปัญจรัตเนสุอติเตวาปัญจุปันเนวาอวิวายติวาลาโหวากาเยนะวาวาจายาวามนาสวาปมาตังวากาลวังวากาสิมหาติสยธาธรรมังปฏิกโลมันเตสังโนพันเตพุทธาติลัตนาปัญจกังอนุกัมปังอุปาทญาอัจจยังอัจจญาโตปฏิกันหันโตสัพพังโตสังขมันโตโนสาธุสาธุสาธุยังไม่อาราธนาพระปฏิตนะครับเนอะฮะครูบาบอกว่าให้ครูอ้วนอาราธนาพระปฏิตพระสงฆ์ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์กันคันถึงเวลา3 ทุ่มตรง3 ทุ่ม 9 นาทีครูบาจะเมตตาเจิมเอาเลิกพระเกศโมลีและเจริญพระพุทธมนต์จบเนาะได้นิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์สงฆ์สมณศักดิ์ตั้งแต่พระราชาคณะชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพ7-8 รูปและท่านพระอาจารย์ดร.วิรชัยด้วยและกราบเรียนคุณแม่ดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีร่วมด้วยนะครับรวมเป็น9ก็จะได้ประกอบพิธีพระสงฆ์ทั้งนั้นจึงจะได้เจริญชัยมงคลคาถาได้ประพฤติปฏิบัติตามอุบาดังนี้ด้วยนะครับทุกท่านประนมมือตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดีท่านใดเจริญสวดได้ก็ร่วมกับพระเจ้าพระสงฆ์เบาๆไปนะครับเนาะทุกท่านเตรียมตัวนะครับจะได้รัตนาพระปฏิทินณบัดนี้พระที่จะสวดเก่งๆก็มีหลายรูปอย่างครูบาวัดธาตุเขาท่านมาวัดเสนฝากและอื่นๆทั้งเที่ยวหลายลำปางด้วยได้ช่วยกันณบัดนี้วิปัสสิปฏิปังหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศายาปะลิตังรูธามังกะรังวิปัสสิปฏิปังหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายาปะลิตังรูธามังกะรังวิปัสสิปฏิปังหายาสัพพะสัมป
ฏิสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายาปะลิตังรูทะมังกะลังลิตวานเมตังสัมเมตาพันหันตาอวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุสังเคกเมจรุเปสิริครตเตจันตลิเขวิมาเนทิเปลันเทจังคเมกโลวานากาหาเนเคหาวันภูเมเขเตภูมันอาตโยจตุโลกัปปลัญจายามลัญจาอินโตเวสุวรรณลัญจาอริยเมตโยโพธิสัตตาวัฏังกาทโยอริยสาวกาจะปุถุจนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิเยวะปุเทปัสสันนาธัมเมปัสสันนาสังเคปัสสันนาพุทเทสักกะลวาธัมเมสักกะลวาสังเคสักกะลวาอิโตทานาโตยวะปรัมปราอิมัสสมิงโสจักกวาเรสุเทวตายังมุนิรวันจันนังสาธโวโนสุนันโตธรรมัสสวรรกาโลอัญญัมพันธันตาธรรมัสสวรรกาโลอัญญัมพันธันตาธรรมัสสวรรกาโลอัญญัมพันธันตาสมันตาจักวาเลสุวัตรากัจจันโตสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันโตสักกโมกตังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังการสาเมธัมมังสารนังการสาเมสังฆังสารนังการสาเมโตติยัมเปพุทธังสารนังการสาเมโตติยัมปิธัมมังสารนังการสาเมโตติยัมปิสังฆังนังการสาเมตติยัมปิพุทธังสารนังการสาเมตติยัมปิธัมมังสารนังการสามิตาติยัมปิสังฆังสารนังการสามินังโมเมสัมปะพุทธานาโรติงสาวาลาลากันโนตันหังกันโลมหาวิโลเกทังกันโลมหายาโสสารนังกันโลโลกาหิโตทิปังกันโลสุตินตาโลโตจันโยจันนาปะโมโหมังกันโลโพลิสาสะโพสุมาโนสุมาโนทิโลเลวัตโตนาติวันตโนโสภิโตปุณาสัมปันโนอนุมาตสิจานุตตโมปะทุมโมโลกาปัจโจโตนาลาโตวาลาสาลาธิปัตตุโมตาโลสัตตาสาโลสุเมโตอากาองค์าโลสุจโตสัพพะโลกาโพปิญญาตาสินัลลาสัพโพอัตตาตาสิกาลุนิโกธัมมาตัสสิกามโมโนโตสิตาโทอาสาโมโลเกติโสจะปวะตังวาโลปุโสจะปวะโลปุตโตวิปัสสิจาอนุปโมสิกิสัพพะหิโตสัทธาเวสะโพ
กายโกกะกุสันโตสัทธาวะโหโกนาคามโนละนันสะโหกัสสะโพธิสัมปันโนโคตโมสักกายโภคาวะอัตถวิสัตติสังฆาตาอิเมธรรมหิตเทกากาลุนาโกนาสัมปันนาสัพพะโลกาภิโภเจตาเอเตตัสสะปะลาพุทธาอุตตมังองคาลาเทเปสังฆาปุณนาสงปิติเยอมตังปะตังเอเตปุตตาเตตาจะมังกาลาหุนติสัพพตาอัตถวิสัตติเมปุตเทหังวันตามิสัพพตาเตสัญญาเนนาสีเลนะขันติเมตตาภาเลนะจเตวิโนอนุลขันตุอโลกาเยนะสุเขนะจาอัตถวิสัตติเมปุตเทโยนาโลสลานังกาโตกาปานิสัตตาสหัสสานิรุปาติโสนากาจันเตอัตถวิสัตติพุทธาปาริตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะภาลานาสิยังวิหารติสิปัตตาเทมิกาตาเยตัลลาโภภะคะวะปัญจวัคคีย์เยปิโภอะมะเตสิตาเวเมปิตาเวอัตตาบัมบาจิเตนะนาเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกามาสุขันเลกาโนโยโกอิโนกัมโมปุณโรจานิโกอานาลิโยอานัตตาสันนิโตโยจายังอัตตากิลามัฏฐาโนโยโกตุโกอานาลิโยอานัตตาสันนิโตเอเตเตวิกาเวอุโภอันเตอนุปาตัมมามัชฌิมาปฏิปันธาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะภูกาลเนยนักกาลเนอุปสัมมาญาอภิญญาญาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตันติกตมาจะสาวิกาเวมัชฌิมาปฏิปันธาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะภูกาลเนยนักกาลเนอุปสัมมาญาอภิญญาญาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตันติอาญะเมวะอานิโยทังกิโกมัคโคสัยญาติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสาภิกาเวมัชฌิมาปฏิปัฏฐาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลเนยนักกาลเนอุปสัมมาญาอภิญญาญาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตันติตังโภปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจัญจติปิทุกขังจัลลาปิทุกขังมรณะปิทุกขังโสกปานิเทวะทุกขโทมานาสุปายาสาภิทุกขาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยังปิสังนาลาภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขาอิตังโภปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภาวิกานันติลากาสหกตาตัตละตัตละปินันติเนสัยญาติทางกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิตังโภปานาภิกขเวทุกขานิโรธโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสะวิลากานิโลโนจัมโพปฏินิสังโฆมุติอานาลโยอิตังโภปานาภิกขเวทุกขานิโรธคามิเนปฏิปัฏฐาอริยสัจจังไอยะเมวะอาลิโยอัตถังกิโกมัคโคสัยญาติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงโอตปาติญาณังโอตปาติปัญญา
าอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปาติตังทุกขังอริยสัจจังปาริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปาติตังทุกขังอริยสัจจังปาริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปาติตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปาติตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิตังทุกขานิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปาติตังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัสสิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปาติตังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัสสิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิตังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกตุงขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันติเมภิกขเวปุเพอนันโตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติญาวะกิวัญจะเมภิกขเวเมสุจัตุโสอริยเอวันติปาลิวัตังตวัตสักกาลัญญาถาพุทธังญาณตัสสนังนาโสวิสุทธังอโหสิเนวัตวังหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสัมมาลาเกสัพพมะเกสัสสะมานาภัมมนิยาปัจจายาสเทวะมนุสายาอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงาภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิญญาโตจะโกเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาลิวัตังทวาตาสกาลังยะถาพุทธังญาณตัสสนังโสวิสุทธังอโหสิอัฏฐหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสัมมาลาเกสัพพมะเกสัสสะมานาภัมมนิยาปัจจายาสเทวะมนุสายาอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงาภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิญญานัญจปาตาเมทัสสนั
นังอุทธปฏิอากุปะเมวิมุตติอายามันติมาสตินาทิธานิปุณณภาวติอิตมาโวจะภะคะวะอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุอิมัสสมินจาปนาวายกาลานัสสมิปัญญมาเนอายะสัมมาโตโกนัญญาสาวิราจังวิตามาลังนัมมาจะภูโมตปาติยังกินจิสามุทัยยะธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวะตาจัมมาจะเกปุมาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมปะกาวะตาภาลานาสิยังอิสิปัตตเนมิกาตาเยอนุตตาลังธรรมจักกังปวัตติตังอปฏิวัตติยังสามเณนาวาภามเณนาวาเทเวนาวามาเลนาวาพระมูนาวาเทนะจิวาโลกัสสมิเตโมมานังเทวานังสันตังสุทธาจตุมหาราจิกาเทวาสัตตมโนสาเวสุจตุมหาราจิกานังเทวานังสัตตังสุทธาตาวติสาเทวาสัตตมโนสาเวสุตาวติสานังเทวานังสัตตังสุทธายามาเทวาสัตตมโนสาเวสุยามานังเทวานังสัตตังสุทธาตุสิตาเทวาสัตตมโนสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัตตังสุทธานิมานาลาติเทวาสัตตมโนสาเวสุนิมานาลาตินังเทวานังสัตตังสุทธาปาลานิเมตาวาสวัตติเทวาสัตตมโนสาเวสุปาลานิเมตาวาสวัตตินังเทวานังสัตตังสุทธาปัมมาปาลิสัจจเทวาสัตตมโนสาเวสุปัมมาปาลิสัจจานังเทวานังสัตตังสุทธาปัมมาปาโลหิตาเทวาสัตตมโนสาเวสุปัมมาปาโลหิตานังเทวานังสัตตังสุทธามหาปัมมาเทวาสัตตมโนสาเวสุมหาปัมมานังเทวานังสัตตังสุทธาปาลิตาภาเทวาสัตตมโนสาเวสุปาลิตาภานังเทวานังสัตตังสุทธาอัปปมานาภาเทวาสัตตมโนสาเวสุอัปปมานาภานังเทวานังสัตตังสุทธาปัสสลาเทวาสัตตมโนสาเวสุอัปปัสสลานังเทวานังสัตตังสุทธาปาลิตาสุภาเทวาสัตตมโนสาเวสุปาลิตาสุภานังเทวานังสัตตังสุทธาอัปปมานาสุภาเทวาสัตตมโนสาเวสุอัปปมานาสุภานังเทวานังสัตตังสุทธาสุภากินาคาเทวาสัตตมโนสาเวสุสุภากินาคานังเทวานังสัตตังสุทธาอาสัมยีสัตตาเทวาสัตตมโนสาเวสุอาสัญญีสัตตานังเทวานังสัตตังสุทธาเวหปัลลาเทวาสัตตมโนสาเวสุเวหปัลลานังเทวานังสัตตังสุทธาอวิหาเทวาสัตตมโนสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุทธาตัปปะเทวาสัตตมโนสาเวสุอาตัปปานังเทวานังสัตตังสุทธาสุตตาสาเทวาสัตตมโนสาเวสุสุตตาสานังเทวานังสัตตังสุทธาสุตตาสีเทวาสัตตมโนสาเวสุสุตตาสีนังเทวานังสัตตังสุทธาอาการนิทังกาเทวาสัตตมโนสาเวสุเอตัมภะคะวะตาภาลานาสิยังอิสิปัตตเนมิกตาเยอนุตตาลังธรรมจักขังปวัตติตังอปฏิวัตติยังสมเนนาวาภามเนนาวาเวนาวามาเนนาวาภามุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินเตเตอาเตนะคันเนนะเทนะโมโหเทนะยะวะภมมาโลกัสสโตอาภุคัสสิอายัญญาตัสสะสัมมาสีโลกัสสตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโหละโลภาโสโลเกปะตุละโหสีอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโกภะคะวะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโภโกทัญโยอัญญาสิวัตโภโกทัญโยติอิติหิตังอาย
สมัตโตโกตัญญาสะอัญญาโกตัญโยตเววันนามังอโหสิติธรรมจักกัปวัตตนาสุตังนิพิตังเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันสุงเยจันเยสะติสาสังหะปะโวทัจจติโอคาดินนามันนาสวังทักขิโมคตาลังนาคาจันตังวาอาสิตาสิตังสุภมาปาลมัตโตจะพุทธาอิทธิมาโตสหัสนังอุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติวานังสหัสพมาโลกานังมหาพมาวิติตติอุปปันโนจุติมัตโตวิสามากายโยญาสัสสิโสราเสตาอิสลาอุปเจกวาสาวติโนเตสัญจามัจจโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสัมเปอภิกันเตสิเตเตเวสะปัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสะมันทิยังเอทะคันหาทะพันธทะลาเกนะพันตามาตุโวสมัตตาปาลิวาเลตามาโวโมจิตาโกจินังเอติตัตตามหาเสโนกันหาเสนังอเภสญิปานินาตังลัมมาสาลังกัตวานาเพลวังยะถาปวุสะโกเมโพธานายันโตสาวิโสโกตัทธาโสปัญจุตวัตติสัมพุทโธจังวาเสตัญจสัพพังอภิญญาญาวะเกตวนาจักภูมาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนมาลเสนาอภิกันตเตวิจานาตาภิกขวเตจาอัตตปมะกะลงสุตวปุตตะสะสาสนังวิตาลาเกหิเนสังโลมังปิอินจโยสัพเพวิสิตาสังฆามาปัญญาปิตายาสัสสิโนโมทัตติสังฆพุทธิหิสาวกะติจันเนสุตติมหาสัมปัญญาสุตตมหาสัมปัญญาสุตติจาอะโภมังกาลาสุตตะเกสมาจิเตลาโมโลวะเทจักเกปาลาภเวเทวตาสมิติตถาอัปปะมัญญาอนัปปะกะธัมมาปิสะมัญโยขันนานาโตสังไขโยติเมโยนามาภะคะวะเสธังวัตตะกังอาลัมมานาตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธเอติปิโสภะคะวะมหาจันนาโกนามาภะคะวะเสธังวัตตะกังอาลัมมานาตุวังโสหังพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธเอติปิโสภะคะวะสุวรรณรัมมาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธเอติปิโสภะคะวะเนบิโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธเอติปิโสภะคะวะมโหสถโธนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะปุริทัตโตนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะอันตะกุมาโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะอะระโตนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะวิทุโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะวิสันตโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสิทธันโธนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหะพุทโธภาวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะทานะปาลมีสัมปันโนทานะอุปปาลมีทานะปาลามาตาปาลมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีล
ปาลามีสัมปันโนศีลอุปปาลามีสัมปันโนศีลปาลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมะปาลามีสัมปันโนเนคขมะอุปปาลามีสัมปันโนเนคขมะปาลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปาลามีสัมปันโนปัญญาอุปปาลามีสัมปันโนปัญญาปาลามาตปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปาลามีสัมปันโนอุปปาลามีสัมปันโนวิริยะปาลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปาลามีสัมปันโนขันติอุปปาลามีสัมปันโนขันติปาลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปาลามีสัมปันโนสัจจะอุปปาลามีสัมปันโนสัจจะปาลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานปาลามีสัมปันโนอธิฐานาอุปปาลามีสัมปันโนอธิฐานาปาลามาตปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะกามาติสาปาเมตตาปาลามีสัมปันโนเมตตาอุปปาลามีสัมปันโนเมตตาปาลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอุเบกขาอุปปาลามีสัมปันโนอุเบกขาปาลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะตัสสะปาลามีสัมปันโนตัสสะอุปปาลามีสัมปันโนตัสสะปาลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัมมาทิสัพพะลามีสัมปันโนยะอุปปาลามีสัมปันโนสัมมาทิสัพพะลามาทปาลามีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทโธอนันตาติพุนโนวัตตโสภะคะวะธัมโมอนันตาติพุนโนวัตตโสภะคะวะสังโฆอนันตาติพุนโนวัตตโสภะคะวะอิติปิอะระหังทาวิสัญญาณวาตาสัญจสหัสเกปัญจสัตตสหัสนินัมมามิสิลาสาหังเดสังธัมมัญจสังขัญจาตาเลนะนัมมามิหังนัมมะกาลานุภาเวนะหันตัวสเปโอปัทเวอเนกาตลายาภิเวนะสันโตอาเสสะโตสัมโพเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกตัสสะสัตตาสันเนนัมมามิสิลาสาหังเตสังธัมมัญจสังขัญจาตาเลนะนัมมามิหังนัมมะกาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาตาลายาภิเวนะสัตโตอาเสสะโตสัมพุทเทนะวุตตาลาสเตอัตถจัตตาลิวิสติสัตตสหัสนินัมมามิสิลาสาหังเตสังธัมมัญจสังขัญจาตาเลนะนัมมามิหังนัมมะกาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอัตตลายาภิเวนะสัตโตอาเสสะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากาตาเสวะเตนินะนะโมมหาสังฆัสสะวิวิสุทธาสีลาติเทโนนะโมมาตยาลัทธัสสะรัตนาตยาสะสะตุกังนะโมมากาติตัสสะพุทธยาสัพพินะโมกาลปะภาเวนะวิคัสสันโตปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพตานะโมกาลาสเตเดนะวิธิเม
เมโหเมเตสวายสันตาสันตาจิตตาติสาลานาสาลานาเอธาโลคันตาเลวะภูมาจะเทวะปุณาคันนาอานาปญาวตาสัพพะกาลังเอเตอายันตุเทวาวานาคานากามเยเมลุลาเสวะสัตโตสัตโตสาเหตุมุเนวลาวัจจนาโสตุมาคาสัมมาคาสัพเพสุจักวาเลสุยะขาเทวะจะปะโมโนยังอเบเอกตัมปุญญสัมมาสัมปติสาดังกังสัพเพตังอนุโมทิตวะสัมมาคาสสเนลตาปมาตาลาหิตาโหตุอาลาคาโสวิเศษโตสาสนาสัจโลกัสสาวุธิภวตุสัพพะตาสาสนัมปิจโลกันจเทวาลาคันเทวปัตตาสติโหตุสุขิสัพเพปาลิวาเลหิอัตตโนอันติคาสุมานาโหตุสหสัพเพยติพิลาจัตโตวะโจลาโตวะมนุสโตวะอมนุสโตวะอาคิโตวะอุทธกะโตวะปิสัจโตวะขานุกะโตวะกันดกะโตวะนัคตะโตวะจนะปัตตโลกะโตวะอาสัทธมะโตวะอาสันติติโตวะอาสัพพุลิสโตวะจันดาติอาสมิกาโพนะโกกุลาหิวิสิกามานิสัพพติปิอาสัตตลาสาสุกาลามหิสัญญาคาลตัสสะติหินานาปัญญโตวะนานาโลกะโตวะนานาอุปัตตวะโตวะอะระคังกันหันโตปณิธานาโตอัฏฐายตถาคตัสสะตัสสะปะละมิโยตัสสะอุปปาละมิโยตัสสะปะละมัทธปะละมิโยปัญจมหาปาลิจังเจติโสจาริยาบาสิมะภเวคะภวะกันติสติงาเวเนคัมมานาปดานาจาริยาโพธิปัลลังเกมาลาวิสยังสัพพัญโยตายานัปปฏิเวทานาวะโลกุตตะละธรรมเมติสัพเพปิเมพุทธะบุญเนอวสิตวะเวสาลิยาติสุภกาลันตะเลสุติยามาลติงมาเลตกาโลโตอัญญสมานัตเทโลวิญญาคาลุญญาจิตตังอุปัฏฐเพตวะโกติสัตตาสหเสสุจักวาเลสุเทวตาสนาปฏิกันันเตยัจจเวสาลิยาปุเรโลกามานุสาตุภิกขาสัมพุตันติวิธรรมพยังจิปังมัตตาลาธาเปสิปลิตัตตังพนามะเหเอกังสมัยยังปะกาวาสาวัติยังเวหาลันติเจตวันเนอนาตปิเตกัสสะลาเปอัตตะโพอัญญตาลาเทวตาปิกันตายาลติยาปิกันตวันนาเทวาลังกปัญเจตวันนาอุปาเสตวยินาปะกาวะเตโนปสังกามิอุปสังกามิตัวมังกวันตังอภิวันเทตัวเอกมันตังอาทาเสเอกมันตังทิตาโพสะเทวตาภกาวตังปัฏฐายาสัพพสิภาหุเทวามนุสัจมังกลานิอาจิตตโยงอากังขมานาโสธานาพรหมิมังคลาโอตมังเสวนาจะภาลานาปันติตานัจจะเสวนาโหจะปูจเนยานาเอตมังกลามุตตมังวัติโลปาเทสาวโสจะปุเบญากาดาปุญญาตาตัสมาปานิทิจะเอตมังกลามุตตมังภาหุสัจจะสิปัญจวิทโยเกตุสุภาสิตาจัญญาวาจาเอตมังกลามุตตมังมัตถาปิตุอุปัฏฐานาพุทธะทาลาสสังฆโหอากุลาจักมัตตาเอตมังกลามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนาวาสานิกัมมานิกัมมังกลามุตตมังอลัตถิวิลัตถิปปามัจจปันนาจะสัญญโมหะปะมาโตจะธรรมเมสุเอตมังกลามุตตมังกลาโวจะนิวัตโตจะสันโดทิจะกาดัญโยตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังกลามุตตมังขันติจะโสวัจจะสัตตาสัมมานานัจจะทัสสนังกาเลนะธรรมสังกัสสะเอตมังกลามุตตมังดาโพจะพมจาริยัญจะอริยสัจจนาทัสสนานิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตมังกลามุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตัญญสนาคัมปันเตอโสกังวิราจังเขมังเอตมังกลามุตตมังเอตานิสานิกัตวนาสัพพะธรรมภาลาชิตาสัพพะทโสติกัจจันติตันเตสังมุตตมันติมหามังกลสุตตาญาณิดาพุทธานิสัมมากัตถานิภูมานิวายานิวะอันตาลิเกสัพเพวะพุทธสุมานาภวันโตอัตโตปิสก
กัจจสุนันโตภาสิตันตัสมาภูตานิสาเมตาสัพเพเมตังกาโลธรรมานุสิยาปัจจายานิวาจาลโตจะหาลันติเยปาลิตัสมาหิเนลักขันธาอัปปมัตตายังกิจเจวิตังเอตาวาหุลังวาสเกสุวายังลัตตานังปานิดานาโนสัมมาอาจิตาทาคเตนะอิตัมเปปุเตลัตตานังปานิดาเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุขยังวิลากังอมัตตังปานิตายัตสกาสกายะโพเนสัมมาหิโตนะเทนะกัมเมนะสัมมาทิกิจเจดัมเปดัมเมลัตตานังปานิตังเทนะสัจเจนะโสวะเทหนตุยังพุทธเสโทปาลิวันนาเยสุจิสัมมาทิมานันทานิกัญญามาโอสัมมาทินาเทนะธัมโมนาเวจันเตดัมเปดัมเมลัตตานังปานิตังเทนะสัจเจนะโสวะเทหนตุยิปุขันลาทัสสะตัมปัสสัทธาจตาเนตานิโยคาเนอุติเตตังกินายาสุขตัสสะสาวกะเอเตโสตินานิมหาบาลานิเอตัมปิสังเกรัตนาปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุเยสุปโยตามานาสานัลละเอนานิกาเมโนโคตามาสาสนามิเตปฏิปตามาตังเวไกหาลัตถามุตตาเนโกติโมสมานาเอธัมปิสังเกรัตนาปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุยะปิตาติโลปันเวสิโตสิยาจตุเภวะเตเปอะสัมปะกัมปิโยตัตุปะมังสะโพลิสังวัฏามิโยอนิยาตัจเจเนยเวจปัสสติตัมปิสังเกรัตนาปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุเยอนิยาสัจจานิภาวันวัจติกัมเพลาปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาพิเทหนเตมุสัพพมัตตานาเตปวังอัตตมังมาติยันเตตัมปิสังเกรัตนาปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุสหวาสัทธัสสนาสัพพตายตายาสุธรรมจาหิตาภวันติสักขายาทิฏฐิวิจิกิสิตังจาศีลปัตตังวาปิญญาตติกิจเจจตุหะปะเยเยจาวิปโมโตสัจจาวิธานานิอัปปะโภคตุอิธัมปิสังเกรัตนามานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุกิจจาปิสุกัมมังกะโลติปะปะกังขายเยนะวัจจโยตเจตสาวะอัปปะโพโสตัสสะปฏิสัตยาอัปปะปะทานิทัพพะตัสสะอุตตะเอธัมปิสังเกรัตนาปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุวันนะปะภูเมยะกาโภสิตาเกกิมหานามาเสปะธัมมัสสมิงกิเมตะถูปะมังธัมมวาลังอเทสยินิพพานะคามิปะละมังหิตายะเอธัมปิพุทเถรัตนาปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุวะโลวะลัญโยวะละโทวะละหะโลอนุตตโลธัมมวาลังอเทสยิเอธัมปิพุทเถรัตนาปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุหินังพุลานังนวังนาทิสัมภวังเวลัตจิตายาติเกวาวาสมิเตปินาปิชามิโลลายจันดานิปันติเทลายะทายัมปติโพเอตัมปิสังเกรัตนาปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทหนตุญาณิทัพพุตานิสัมมากัตานิภุมานิวายานิวันตานิเกตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังพุทธังนามัสสะมาโสวะเทหนตุญาณิทัพพุตานิสัมมากัตานิภุมานิวายานิวันตานิเกตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังธัมมังนามัสสะมาโสวะเทหนตุญาณิทัพพุตานิสัมมากัตานิภุมานิวายานิวันตานิเกตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังสังฆังนามัสสะมาโสวะเทหนตุรัตนะสุขัง ยัสสานุภาวะ โตยาคาเนวะตาเสนติปิสานังยามิเจวานุโยนสัตโตรัตตินเทวามาตันเตโตสุขังสุปฏิสุโตจะปะปังกิจเจนะปัสสะเตเอวามาติปุโนเปตังปะเรตังกัมปะนามาเร กาลาเนยา มันตากุสาเลนะยัตตังสัตตังปัตตังอภิสัมเมจัสสะโกโสจัสโสโหโสจัสโสวัจโจ สามุโต อนัตติมานิสัตโตสะโกจัสโสวะโลจะอปะเกโจจะสัลลาโหกาวุติสัตติตาลิโยจะนิปะโกจะอปะคะโกกุเลโสอนันตุเฮโดนะจะโคตังสมาจะเลกิจเจเยนะวิญโยปะเลอุปาวัฏโยสุขิโนวะเขมิโนสัพเพสัตตาวันโตสุขิตาทายเกจิปานาพุทธันติตาสาวะทาวะลาวะอันนวะเสสานิขาวะเยมหันตาวะมัชฌิมาลสกานุกะทุลา
าทิถาวะเยจะอาทิฐานเยจะโรเลวะสัตติอเวโทเลพุทธาวะสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาฐานะปะโลปะลานิปุเวทานาปิมันเจตากาทาจินังกิจเจวายาโลสันนาปฏิฆาสัญญาสัญญามัญญาสาธุกามิสยามาตายาธานิยามพุทธังอายุสาเอกพุทธมโนลเพวะปิสัพพะโพติสุตังสัมภวะเยอปาลิมานาเมตัญจสัพพะโลกัสสมิมานาสัมภวะเยอปาลิมานาพุทธังอโทจติลิยัญจาสัพพะตังเวลาสัพพะตังนิทัญจลังนิสิโนวาสยาโนวายวัตตสวิคานามิโทเอตังสติงาติทยานัมมะเมตังวิหารังเอตมะโหติติจานุวะคัมมศีลวาทสะเทนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตานาหิจตุขภาสยโมนาเลติเตกาลานิยเมตาสุตาปัสเสเวชาสตินาติปมัตถากตังวิญญาณนาเสติวิสังโฆลังเสสัจจปิปาลิสยังอนักเกตัมมิสัพพตาสัพพตาสัพพปานินาสัพพโสปินิวาเนติปาลิตันตามนามะเอโลปังเกหิเมเมตังเมตังเอลาปะเทหิเมสัพพญาพุทเทหิเมเมตังเมตังกันหาพุทธมะเกหิจาปัตตะเกหิเมเมตังเมตังนิปาตะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังปะหุปะเทหิเมมะมังอปาตะโกหิสิมะมังหิเสติปาตะโกมะมังจตุปะโตหิสิมะมังหิสิปะหุปะโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพปุตตาเกวาลาสัพเพปัตตาลานิปัสสันตุมากิจจิปะปะมะขมะอปะมะโนบุตโตอปะมะโนธัมโมอปะมะโนสังโฆปะมะนาวันตาเนสัพพะเนอหิวิจิกาสัตตะปะเนโอนานาปิสาลาโภมุสิกากะตาเมละขากะตาเมปะเวตาปะติกามะโตโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานันติขันตปาลิตาเรนตัมโพธิสัมปะเลนิปัตตโมลายโยนิยังเยนะสัมวิหิตาละขังมหาสัตตังวันเนจัลลาวายามันตาเวเนวะสักขิสุขันเนโตมะมะมันตันติอาคาตังปาลิตันตัมปนามะเฮเตตยัญญกุมาเอกลัญจาลิสวรรณวัฏวิปาปสุตังตังนามัสสามิอาลิสวรรณปัตตวิปาปสังตยัสสะพุทธวิหาเลโมติวาสังยิปรมาณาเวทังโหสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมะปะลายันโตนะมะโตพุทธานังนะมะโตโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาณิมังโสปาลิตังกัตถโมโลจาลติเอสนาเปตยัญจะอุมาเอกลัญจาลิสวรรณวัฏวิปาปสุตังตังนามัสสามิอาลิสวรรณปัตตวิปาปสังตยัสสะพุทธวิหาเลโมลติเยปะมะนาเวตาโพสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมะปะลายันตุนะมะโตพุทธานังนะมะโตโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาณมังโสปาลิตังกัตถโมโลวาสามะกะมะยิติโมละปาลิตาสาลาเนนะปิอันตะลิขิปิปานิโนปฏิธรรมติกาสันติภูมิยังวิญญาสัพพตาสัพพุปัตตวาจานัมหายักโจลาติสัมภวานาจามุตตานังปาลิตันตัมปนามะเอวะเมสุตังเอกังสัมมัญญปังกวาสาวัติยังวิหารติเจตวันเนอนาตปิติกัสสาลาเมตาลาโภภะกวาภิกขุติสิกาโวติวารันติเตเตภิกขุภะกวะโตปัจจโสสุภะกวาเอตัทโวจะภูตะคุภังภิกขเวเทวาสุราสังฆโมสมุปปปะยุนละโหอาดาโภภิกขเวสะโพเทวานามิโตเทเวตาวะติเสอามัตเตสิสัจเจมาริสาเทวานังสังฆมคตานังอุปาจายาวายังวาสัมปิตตังวาโลมาหังโสวามาเปวะกัสสมิสมาเยทัจจกังอุโลกายะธรรมมาหิโวทัจจกังอุโลกายะตังยัมบาเวสติบายังวาสัมปิตตังวาโลมาหังโสวาโสปาหิเยสติโนจิเมทัจจกังอุโลกายะธาอัตตปัญจปฏิสัตเทวราชสัตตัจจกังอุโลกายะธาปัญจปฏิสัตเทวเทวราชสัตตัจจกังอุโลกายะตังยัมบาเวสติบายังวาสัมปิตตังวาโลมาหังโสวาโสปาหิเยสติโนจิปัญจปฏิสัตเทวราชสัตตัจจกังอุโลกายะธาอัตถวาโลน
นัสสะเทวราชสาราชกังอุโลกายตาวาลุนัสสะเทวราชสาราชกังอุโลกายตังยัมบาวิสติพยังวาสัมปิตตังวาลุมหังโสวะโสปะหิยิสติโนเจวาลุนัสสะเทวราชสาราชกังอุโลกายตาอัฏฐอิสานัสสะเทวราชสาราชกังอุโลกายตาอิสานัสสะหิโวเทวราชสาราชกังอุโลกายตังยัมบาวิสติพยังวาสัมปิตตังวาลุมหังโสวะโสปะหิยิสติติตังโภปนาภิกขเวสกัสสวะเทวานามิตัสสะราชกังอุโลกายตังปัจจาปฏิสวะเทวราชสาราชกังอุโลกายตังวาลุนัสสวะเทวราชสาราชกังอุโลกายตังอิสานัสสวะเทวราชสาราชกังอุโลกายตังยัมบาวิสติพยังวาจัมปิตตังวาโลมหังโสวะโสปะหิเยธาปิโนปิปะหิเยธาตังกิสะเหตุสักโขอิปิภเวเทวานัมมิโตอวิตาลาโคอวิตาโตโสอวิตังโมโหเวโลจัมเมอุตตานาสีปัลลายิติอาหันจะโขภิกขเววังวัฏามิสัจเจตุมหากังภิกขเวอรัญญาคตานังวาลุกามูลาคตานังวาสุญญาคาลาคตานังวาอุปัจจยะวยังวาสัมปิตตังวาโลมหังโสวะมะเมวะตัสสมิสัมมาเยอนุสลายตาอิติปิโสภวาลังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธเทวานุสานาพุทโธภควติมะมังหิโวติขเวอนุสลายังยัมบาวิสติพยังวาสัมปิตตังวาโลมหังโสวะโสปะหิยิสติโนจิมังอนุสลายตาอัฏฐธรรมังอนุสลายตาสวะโตภควตาธัมโมสันติติโกอักขาลิโกอิปัสสิโกปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติธัมมังหิโวภิกขเวอนุสลตังยัมบาวิสติพยังวาสัมปิตตังวาโลมหังโสวะโสปะหิยิสติโนจิธัมมังอนุสลายตาอัฏฐสังฆังอนุสลายตาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาภูคันลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยทัพพินายโยอัจจติกาลนิโยอนุตตังปุญญเขตังโลกัสสติสังฆังเอโวภิกขเวอนุสลตังยัมบาวิสติพยังวาสัมปิตตังวาโลมหังโสวะโสปะหิยิสติตังกิสะเหตุตังอาคาโตหิภิกขเวอรหังสัมมาสัมพุทโธวิตาลาโภระโสวิตาโมโหอภิโลอสัมเพอนุตตาลาสีอปาลายิติอิตามาโวจะภควาอิตังวัตวาสุขโตอัฏฐปาลังเอตทาโวจะสัทธาอนัญเยโลกามุลเลวะสุญญาคาเลวะภิกขโวอนุสาเลทัสสัมพุทธังพยังตุมหากาโนสิยาโนจิพุทธังสลายตาโลกาสิตังนาลาสพังอัฏฐธรรมังสลายตานิยานิกังสุเทสิตังโนเจธรรมังสลายตานิยานิกังสุเทสิตังอัฏฐสังฆังสลายตาปุญญเกตังอนุตตาลังเอวะพุทธังสลัตตานังธรรมังสังฆัญจภิกขโวพยังวาสัมปิตตังวาโลมหังโสวะหิสติติทัจจกะปริตตาสันเดนะทัสสะสะสันเดสาธุสัมมาเตอะมานุเสหิจันเดหิสัตตะกิปิสักกาลิปิปาลิสานัญจามหิสายาจะอุทิญาญันเทเสสิมหาวิโลปลิตันตัมปนามะเทนามาโรจะภูมันตาสสิเลมาโตสิกิสะเพนามาโตสัพพะโพธานุกัมเบโนเวสะโพสานาหะตะกะสัตตะปัสสิโนนามาโตกะโกสันตสะมาลาเสนาปะมาเตโนโกนาคัมมานาสะนามาโตภะมานาสะมาโตกะสัพพะสะนามาโตวิปะโมตัสสะสัพพะเตอังกิลาสะสะนามาโตสักกายพุทธัสสะโตโยอิมาดัมมามาเตเสสิสัมปะทุกขะปะโนทานังเยจะเปเนโพธาโลเกยะถาพุทธังวิปัสสิสุเตจะนาอภิสุนาเวราสาลตายิตังเทวมนุสานังยะนามาสันติโพธามาวิจาจารณาสัมปันนังมหันตังวิตาสาลตังวิจาสัมปันนังพุทธังวันธรรมโพธามาติเอเทจันเยจะสัมพุทธาอเนกสัตตาสัพเพพุทธาอาสัมมาสัมมาสัพเพพุทธามหิติกาสัมเพตัสสะปะโลเปตา
อุปกาตาสัพเพเตปฏิสนันติอาสาพันธานามุตตมสีหนาทันทันเตเตปฏิสัตุวิสาลตาปมัจจกัมปวัตเตเตโลเกอปฏิวัติยาโอเปตามุตตะธัมเมอัฏฐานาสาหินายกะตวัติสัลกานุเปตาสิตัญญานุปยัชนะทัลลาพยามปะพยาสุปปาสเปเตโมนิกุญจลาพุทธสัพพัญญุโนเอเตสัพเพกินาสวัจจินามหาปภามหาติจามหาปัญญามหาปัลลามหากาลุนิกาดิลาสเปสานาสุขาวหาติปานาคาปฏิทาจตานาเลนาปาตินาคติปันตุมหาสาสะสลานาจะหิเตสิโนสัทเทวกัสสะโลกัสสะสเปเตปัลลายนาเดสหศิลาสัพพเทวันธามิภริสุทธเมวัจจสามานาสเจวาวันธาเมเตตาภากเตสยเนอาสันเนนาเนคัมมาเนจปิสัพพตาสัตตสุเกนาลากันโตบุตาสันติกาลาทุวันเตหิตวังลากิโตสัตโตโมโตสัพพะเยนาจะสัพพะโลกาวินิโมโตสัพพะสันตาภวันจิโตสัพพะเวลาภติกันโตนิพุทโธจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวันวันตะลายโยสุเกติตายุโกภวะอภิวัตนาสิริสานิจังอุตตาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวันติอายุวันโนสุขังปาลังปาริตัมยัมพันนันทสานิสินาฐานาโรวันนาโมตกัมปิวินาเสติสัพพะเมวะปาลิสัญญังโสตินาคาภาวุฒานังสาเดติตังคเนเถระสังโฆนิมาลาสะโลกันนาเถนะภาสิตังกัปปะทายิมหาเตจัปปะเลตันตาปนามะเอตุอัมปะเกเนอันเลยยะจติยะจตุนาวิจานามิสัจเจจะปานังสิวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตตุโสติกาปะพุทโธนังโกสัตติสังฆโตธัมมานังวิจโยตัทธาวิริยปิเตปัสสะเทโพจังกาจัตตาตาภะเลมนุเปขะโพจังกาสัตเถเตสัพพะตัสสินามุนีนาสัมมาตคตาภวิตาภาอุเลกัตตาสัมวัตตันเตอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตโอตุสัพพตาเอกสัมมิสัมมาเยนะโภมุขัลลานัญญกัสสะปังกิลเนตุกิเตดิสวะโพจังเกสัตตะเทสยิเตจัตตังอภิทันติตวะลุขามุจิโสตังคะเนเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตปัตตาเอกธารัมมาลาจาภิเคลันเยนะภิปิริโตจุตตะเทเลนะตัญเยวานาเปตวานาสาตลาสโมดิตัวจะอาปัตตะธรรมาวุฒาสิฐานาโสเอเตนะสัจจวัจเจนะสุติเตโอตุสัพพตาปะหีนาเตจะอาปัตตะทินันนัมปิมาเหสินังมะกะหัตตะกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมะตังเอเตนะสัจจวัจเจนะสุติเตโหตุสัพพตาโลเนเมตังอวะมังคลัญจโยจามานะโพสกุณาสัสโตบาปะกะโหโตโสเปนะกัตตาปุถานุภาเวนะวินาสเมโตยันโตเนเมตังอวะมังคลัญจโยจามานะโพสกุณาสัสโตบาปะกะโหโตโสเปนะกัตตาธัมมานุภาเวนะวินาสเมโตยันโตเนเมตังอวะมังคลัญจโยจามานะโพสกุณาสัสโตบาปะกะโหโตโสเปนะกัตตังสังฆานาวินาสเมโตกาโลนิโกนาโทหิตายาสัพพปานินาปุเรตวะปาลามิสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยามังกาลังจยโตโมติยาโมเลสักกายานังนันเทวัฒโนเอวังกวังวิจโยโหติจยสุจยามังกาเลปาลังสิตาปาลังเกสิเสปตาวิโภกัลเลอภิเสเกชะปะพุทธานังอาคาปโตปโมทันติสุนัคตังสุมังคลังสุภะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังปมัจจาริสุปัตกินากายกัมมาวาจากัมมาปัตกินาปัตกินามโนกัมมาปณิติเตปัตกินาปัตกินานิกัตวนาอปัตเถปัตกิเตสวัสดาลโตสุขิโตวิลุลาโหปุตตะสาสเนอโลโกสุขิโตหิสหัสเปหิยติพิสาทะลตาสุขิตาวิลุลาหาปุตตะสาสเนอโลกาสุขิตาโหหิสหัสเปหิยติพิเตทะลตาสุขิตาวิลุลาหาปุตตะสาสเนอโลกาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยติภิสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวาลังเอเถนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยมังคัลลานัตติเมสารนังอัญญธัมโมเมสารนังวาลังเอเถนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยมังคัลลานัตติเมสารนังอัญญสัมโพเมสารนังวาลังเอเถนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยมังคัลลารัตตังโลเกวิสันติวิเวทังพุท
โทรัตนังอุตสมานาติตัสมาโสติภวันตุเตยังกิจจิรัตนังโลเกวิจันติวิเวตังโมโทรัตนังธรรมสมานาติตัสมาโสติภวันตุเตยังกิจจิรัตนังโลเกวิจันติวิเวตังโมโทรัตนังสังฆสมานาติตัสมาโสติภวันตุเตสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตาสันโตสัพพุริสาโลเกเทวธรรมติวุจเวสันติปะกาปัตนาสันติปัตตาวัจนามัตตาปิตาจนิกัตตาจตเวตปฏิกัมมายาสนากตาพุทธสิตวมาลาสวหานังจตุสัจจมัตตาลาสังเยปิวิสุนาลาสัพพะทนักกลตโยพุทธาตวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหามัตตเกเตโมนิสาลาสิเสปฏิทิโตไมหาพุทโตนะโมนิโลจัตเตปฏิทิโตไมหาอุเลสัมปะคุณากโลหัตเยเมอนุโลโตสาลิพุทโตจัตตกิเนโกนัญโยปิติปัสสะมิโมกัลลาโนเจวามังกิตกิเนสวัสเมไมหาอาสุมานันตลาอุลากัสสะโพจมหานาโมอุมาสุวัมมาโสดเกเกสันเตปิติปัสสะมิสุริโยวัปปะพังกาโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตโมนิปุกขะโวกุมาลกัสสะโพนิโลมาเหสีจิตตวาดโกโสไมหาวัฏเนนิจัมปติทาสิปุณากาโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสิวะเลเมปัจจมหาเดลานาลาเตติลังกามามาเสสาสิติมหาเดลาสิตวันตาสิโนลสาลันตาศิลาเดเจนะอังคมังเกโสสันติตาลัตนาปุระโตอาสิตากินเนเปตาสุตะขันธัจจคัมปัจจโตอาสิวะเมอังคุลิมาลาคังขันธโมลาปาลิตัจจาตานาติยสุตะขังอากาเสจนานาหาสิเสสาวกาลสันติตาจินานาปาลสังยุตเถนะมะปะกาลลังกเทวสัตโตเนสักกะเจนะสัมมาสัมพุทธะปัญจเลวตาปิตาอิสัจตาวะหิราชตุปัตตวาเสสาวินายังยันโตอนันตโหนะเตจสาเจนะปัญจลามัสสะเมวิหารัตถมหิตเลปะเลตุมาสะเพเตมหาปุริสสัพพะเอเจวะเมกะโตละโกสุละโกพุทธาภาเวนะเจตุปัตตโวธรรมานุภาเวนะสิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะสิตตะลายโยจะละเมธรรมาปาลิโตติเจยะปัจจลาปนาลาสัคขะนิทิตานาสาวิจโยธรรมโมโลกเทอนุตตโลสัพพสัตตาหิตัตถายะตังดวงกนาหิเทวะเทปาลิวัสเสทันเทอมนุเสปาวะเขวะยะเขนะเขวิเสมุเทอากาลมาลาเนนะจะสัพพสมามาลานามุตโตทะเวทวะกาลมาลิตันดาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทวสุขิสัตตาสุตตาสีลังกัมมาตยะธัมมังสุจาริตาจาเลตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทวสุขิสัตตานิเกตาจิตติตังโพจันทาลานังวัจจานังกาลุปะเลสะเนสนาสุตวัตสะอายุปวัฏฐเตพุทธลัตตานังโอสัทธะอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสานาโมตเตเจนะสุตินานาสันโดปัตถวาสเปตุขาวุปสเมตุเตสังกตวนัมมะลัตตานังโอสัทธะอุตตมังปะลิลาหุปสัมมานาหัมมะเตเจนะสุตินานาสันโดปัตถวาสเปพยาอุปสเมตุเตสังกตวสังฆลัตตานังโอสัทธะอุตตมังวลังอาหุนายะปะหุนายะสังฆเตเจนะสุตินานาสันโดปัตถวาสเปโลกาอุปสเมตุเตเทวมนุสานังกตุกันติติกังลาสังอภิลังลาวันนังเกวะสัพพะพยาติวินาสันโตเอกวิติจตุปัญจสัสสะตานินันตถายาวันตุขาวินาสันโตชีวิตานังตตันตุเตชีวิตานังตตันตัสสายุวันนังสุขังปะลังชีวิตานังนุภาเวนะโหตุเทวสุขิสัตตาชีวิตานังแกโนรัตวะโอสัทธะอุตตมังวะลังสัลลิลังตุภานาเสติเพสัสสันตานามุตตมังตัสสมากาลยะกันลยานังปิจยังสัมมาลายานังปุญญานิพาลาโลกัสสมิปติตาหนติปานินาอิภินาสีวิธาเนนะตุภากะกิภาวิสัตติเทกายุกัสสนาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพตายุโสตากาเตสักกัจจศีลาวันเตโสตาเนโสนานาทานังวะลังทัตตวชีวิตานามหาปันลังเอวัมมหิติกายสายติตังปุญญาสัมปตาตัสมานิลาภาสันติปันเตตากาตาปุญญาตันติอาทิอุณาสวิจโยติทิโตอ
อาเทโลเกศิลา ปุณโญสัจจังโสเยยานุทัยเตนะสัจเจนะกะหามิสัจจกิริยามนุตตะลังอวสิตวะธัมมาปะลังสันติตวะภูปะเกสัจจะพะละมาวัสยาสัจจกิริยามกะสังหสันติปะทาปัตตนาสันติปตาวัจนามัตตาวิตาจันติกันตาจัตตเวตาปฏิกรรมสหสัจเจกเตไมหามหาปัสสลิโตสิกิวเสสิโสลสักกะลิอุตตะกัมปะดวญดาสิกิสัจเจนะเมสโมนันติเอสะเมสัจจะปาลมิเต โยโส ภะคะวะสัมมาทิงสัพพะลามิโยโพเลตวะสัพพะกิเลเสจิตวะอนุตตะลังสัมมาสัมพุทธิงาปิสัมพุทโธเทวานามาติเทโวนามาติสังโฆปะมานามาติปะมาโยโลกานาโทภะเกวันตากาติหิกาลาหิภะคะวะติลัตตะนะโมโสภะคะวะอิติปิอะระหังวัตตะโสภะคะวะอะระหังตังสารนังกัสสามิอะระหังตังศีลสานามามิปะธัมโมวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธวัตตะโสภะคะวะสัมมาสัมพุทธังสารนังกัสสามิสัมมาสัมพุทธังศีลสานามามิตุติโยวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิวิชาจารณะสัมปันโนวิชาจารณะสัมปันโนวัตตะโสภะคะวะวิชาจารณะสัมปันนังสารนังกัสสามิวิชาจารณะสัมปันนังศีลสานามามิตันติโยวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิสุขโตวัตตะโสภะคะวะสุขตังสารนังกัสสามิสุขตังศีลสานามามิจัตุโทวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิโลกาวิโตวัตตะโสภะคะวะโลกาวิโตสารนังกัจจามิโลกาวิโตศีลสานามามิปัญจโมวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิอนุตตะโลวัตตะโสภะคะวะอนุตตะลังสารนังกัสสามิอนุตตะลังศีลสานามามิสัทโธวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิปุริสธรรมสารถิปุริสธรรมสารถิวัตตะโสภะคะวะปุริสธรรมสารถิงสารนังกัสสามิปุริสธรรมสารถิงศีลสานามามิสัตตโมวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิสัทธาเทวมนุสานังสัทธาเทวมนุสานังวัตตะโสภะคะวะสัทธาเทวมนุสานังสารนังกัสสามิสัทธานังเทวมนุสานังศีลสานามามิอัตถโมวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิพุทโธวัตตะโสภะคะวะพุทธังสารนังกัสสามิพุทธังศีลสานามามินวโมวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิพุทธวะภะคะวะวัตตะโสภะคะวะภะคะวันตังสารนังกัสสามิภะคะวันตังศีลสานามามิตัสสะโมวะจิลาปักกะโลโสภะคะวะอิติปิวัตตังสารนังกัสสามิวัตตังศีลสานามามิวะจิลาปักกะลังนิทิตา สิเลเตเต เทมาเตเตโจเจยาสิทธิมาหิติมหาปุณาปาลิเมตตาปุญญาธิกาลสาปัตตาลายานิวาลนาสัมมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัตติงอาปุริสาลักขณานุภาเวนะอาสิตายานุภยัสสนานุภาเวนะอตุตตะลาสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพนาลังสีญานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะตัสสะภาลามิตานุภาเวนะตัสสะอุปภาลามิตานุภาเวนะตัสสะภาลามัทธภาลามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตจานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยะธัมมานุภาเวนะจตุลสิทธิสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตละธัมมานุภาเวนะอัฏฐังกิกามคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิยานุภาเวนะสลาภิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานานุภาเวนะตัสสะภลายานานุภาเวนะสัพพัญโยตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนาตยาสลนานุภาเวนะตุยหาสัพพะโลกสุกุปัฏฐวะทุกขโตมนัสสุปายาสาวินาสันโตสัพพะอันตรายาภิ
วินาสตุสัพพสังกัปปะตุยอาสัมมิสันโตทิขายุกะตุยหโหตุสัตตวะสิเวนะสัมมังเกโกนตุสัพพตาอากาสัพพพัตตาวนาภูมิกังคามหาสมุทธาลักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุลักขันตุ อาธุสาธุสาธุเจ้าหน้าที่อาจารย์ณดมโชคได้ถวายไม้ต่อครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยจะได้พูดถึงเรื่องวัตถุมงคลที่จะบรรจุก่อนไปสาครูบาได้เมตตาเรื่องนี้ให้เรียบร้อยแล้วถึงจะได้บรรจุนะครับเนอะไว้สาครูบาพวกเราประนมมือตั้งใจฟังครูบาจะบอกนะครับลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการบรรจุวัตถุมงคลของมีค่าแก้วแหวนเงินทองเหรียญวัตถุมงคลเงินทองนะในโถเซรามิกสีขาวเดี๋ยวจะมีเจ้าพนักงานเดินรอบๆเต็นท์ไผ่มีแบงค์ซาว50 100 1,000แก้วแหวนเงินคำที่จะบรรจุไว้บนยอดพระโมลี พระเจ้าตนหลวงนครลำปางเพื่อเป็นที่ไว้สักการะแก่คนแก่เทวดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสร้างพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ที่สุดนี้หาที่ไหนบ่ได้กันแล้วพระพุทธเจ้าตนนี้พระเจ้าตนหลวงนครลำปางองค์นี้นี่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานในพระมหาวิหารเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้หน้าตักกว้าง11 เมตร 50 เซนสูง18 เมตรขณะนี้เจ้าพนักงานเดินศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะนำปัจจัยแก้วแหวนเงินทองหรือว่าเหรียญวัตถุมงคลใครมีติดกระเป๋าก็เตรียมเอาใส่ในโถสีขาวเสร็จแล้วเจ้าพนักงานจะใส่ไปในตะกร้ารถเครนจะได้ยกขึ้นไปบรรจุในพระเศียรพระเจ้าตนหลวงแล้วก็พิธีต่อไปก็จะยกพระเกศโมลีเข้าปิดอีกรอบหนึ่งนะครับให้เวลา10 นาทีนะครับเริ่มด้วยพระเทลาโมเทลาพระเจ้าพระสงฆ์เดินทางไกลมาจาก8 จังหวัดภาคเหนือต้องกลับไปจำวัดเพราะฉะนั้นให้เวลา10 นาทีนะครับแล้วก็ให้สลาป้อมเป็นผู้ดำเนินการยกขึ้นนะครับบรรจุไว้บนยอดพระเกศพระเจ้าตนหลวงมีครั้งเดียวเท่านั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าหากว่ารถเครนได้ยกพระเกศยอดพระโมลีปิดแล้วนี่ไม่มีโอกาสบรรจุอีกแล้วข้างบนพระเศียรนะครับถือว่าเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตเพราะนั้นก็สาธุแต่ครูบาปารกนะครับเนอะผู้ประไลไฟพเนียงเตรียมตัวให้พร้อมปัดกองวงขุนฟ้าบันเทิงเมืองนครลำปางเจ้าสิดุสิดานเมืองนครเชียงใหม่เตรียมเทวพุทธเทวดา7 โดนจะไปมาฟ้อนบนมหาวิหารวงเตรียมตัวจังฟ้อน4 ตำบลของอำเภอโสปราบ
คุณแม่ทั้งหลายเตรียมตัวไว้จำหน้ามหาวิหารหลวงเนอะตั้งขบวนเลยตั้งท่าเลยนะครับเนอะไหว้สาพระเจ้าประสงค์ดังรายชื่อต่อไปนี้นะครับได้ยืนร่วมพิธีอาราธนาอัญเชิญพระเกศโมลีเจ้าอุบาบอกว่าผู้กะไลไฟพเนียงนั้นจอนยกตอนบรรจุโมลีเนอะฟังพระครูจะสั่งนำคำพระราชาพระสังฆเจ้าดีจะร่วมพิธียืนนิดนะร่วมมันก่อนหนึ่งประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวดีเจ้าคณะภาค61ประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกประเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชจินดานายกประเดชพระคุณหลวงพ่อพระจินดารัตนาพรประเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธิ์ที่ธรรมพิราช ประเดชพระคุณหลวงพ่อพระปิฎกโมลีประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูภาวนารัตนญาณครูบาเจ้าอริยชาติและท่านพระอาจารย์ดร.วิระชัยเมธาธิโลและกราบเรียนคุณแม่ดร.พรเบญเดชวิไลศรีฐานะบดีมหารัตนอุบาสิกาและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางอันนี้ครูบาบอกนะครับได้ไปยืนตรงหน้าพระเจ้าตัวหลวงด้วยสถาอยู่ในการสงบห้ามลุกไปไหนนึกสถานั่งลงไว้บอปัดไปร่วมเบิ้ลดูตอนนี้หันมดคนอื่นห้ามลุกไปนะครับนึกรอบแรกจะบรรจุก่อนนะเทวดาสวงสวรรค์ก็ลงมานะนึกสถาพอเทวบุตรเป็นพ่อชายเทวดาเป็นแม่หญิงนึกเจ้าบอลทั้งหลายก็เกียมตัวไปขึ้นมาบนอากาศทั้งผู้ท่องบางทีมันจุโลโอเป็นแบบนั้นเบ็ดไปพวกเนี่ยบอกพระพุทธเตรียมพูดอะไรไฟปะเดียวฟังจีนะเนอะอยู่เฉยบอลจะบอกบอลบ้านของวงตรงนั้นนะครับเนอะนะครับประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระอาจารย์ดร.วิไลชัยด้วยกราบเรียนคุณแม่อาจารย์ดร.ด้วยสถานนั่งลงตาพอพระเจ้าบุญเนอนะครับเพื่อจะบรรจุเป็นช่วงและได้อัญเชิญพระเกศโมลีคือจิกหัวพระเจ้าขึ้นใจถือว่าสูงสุดละจะได้จุดโพตไลไฟปะเนียงจังฟ้อนทั้งหลายก็พยายามซอกแทรกเข้าไปน้อยฟ้อนคนน้อยคือฟ้อนเหมือนก็พิธีกรรมยังมีเยี่ยวก็จะได้สุมากดดานก้อมไปน้อยได้ถวายผู้ที่ดูแลก็พอกันก่อนท่านพระครูที่ช่วงว่างน้อยมาอยู่ที่นี่บรรดาศรัทธาสาธุชนได้บริจาคเงินทุกอย่างลงในถังเซรามิกถึงหม้อน้ำก้าวมะเกาและบรรจุเพชรดีมณีแดงเขียวใสแสงมรกตเหลืองใสสดบุษราคำแดงแก่กำโกเมนเอกสีหมอกเมฆนิลการมุกดาหารหมอกบัวแดงสลัวเทพายสวรรค์สายจ้อยไปทูลเจ้าก้อนนางลำเทวดาฮือฟังป้ายกองของวงทั้งนครพิงเจียงใหม่และนครลำปางประสมประสานกันเนอะก้อนถวายเป็นพุทธบูชาถวายพระเจ้าองค์หลวงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือเจ้าทองสำริดและมหาวิหารหลวงใหญ่ที่สุดในประเทศใดหมดอุปาเปิลสร้างฐานะบารมีนะครับดังนั้นศรัทธาอยู่ปนมมือเนอะจะไปเดือดจะไปอู้กันอยู่ในอาการสงบทุกอย่างจะเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งมันว่า
เดือดนี่มันตกมโนหกมันเงียบไม่ได้ขึ้นสวรรค์วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดต่างช่วยอำนวยใจถ้าขัดกันก็บันไลทั้งสองทางวัดเป็นแหล่งร่วมสมานประสานมิตรวัดเป็นแหล่งร่วมจิตผิดกุศลวัดเป็นแหล่งรวมใจของปวงชนวัดเป็นแหล่งฉุดคนให้พ้นกับวัดบ้านแก่นจะสวยงามอารามฟ้าถ้าศรัทธาช่วยกันเสริมแต่งสร้างขาดศรัทธาวัดบ้านแก่นย่อมจืดจางคงอ้างว้างร้างไปไกลเจริญศรัทธาคือความเชื่อประสาทะคือความเลื่อมใสพี่น้องพ่อประตำบลนั่นบาได้บรรจุพระพิมพ์พระผงสิ่งดีๆงามๆและรถเข็นที่ศาลาป้อมซึ่งเป็นศาลาหลวงศาลาเก่าโรงหล่อคุณวัฒนาบ้านแม่ปูขาตำบลบ้านตำบลแม่ปูขาอำเภอสันกำแพงได้ตกแต่งแปลงอย่างพระเจ้าหลวงและจะย้อนบรรจุเจ้าหน้าที่นุ่งขาวห่มขาวก็จะได้บรรจุในสถาพรนะครับได้พอกินการหวานม่วนครูบาเป็นพระที่พวกเราเคารพนับถือปัจจัยนอเนื้อจัดเชื้อขกูลปัจจัยโตนบุญเราถึงมาไว้ครูบาเจริญรอยตามครูบาเจ้าสิบิใจครูบาเจ้าอภิเษกญาเขาปีครูบาเจ้าวงและประเดชพระคุณหลวงพ่อเกษมเขมโกอันเป็นเจ้าลำปางเจ้าประเทศมาลำปางบรรพชนครูบาก็เป็นเจ้าเมืองลำปางในตระกูลลำปางลูกนึ่งเหมือนกันนะครับนะครับเป็นอย่างประกาศคุณนะครับศรัทธาสาธุชนพ่อเป็นเป็นมหากรรมอันใหญ่10 เหลี่ยมเสาเหลี่ยมมาเต้าเหลี่ยมใบแขม10 แหลมเสาแหลมมาเต้าแหลมใบเข้า10 เหล่าเสาเหล่ามาเต้าเหล่าเดือนเกียง10 เสียงเสาเสียงมาเต้าเสียงแมงวา10 จางเสาจางมาเต้าจางเอราวัณ10 วันเสาวันมาเต้าวันนี้เป็นวันจันทร์เดือน9เหนือแหม9ค่ำเป็นมหามังคละอันเก่าอันดีอันงามที่ครูบาได้จัดขึ้นพิธีอบรมสมโภชบรรจุและอารัธนาอัญเชิญยังพระเกศโมลีขึ้นปฏิสถานตั้งมั่นนะครับพวกก็ย้อนลงมาครูบาก็ใส่มากำน้อยนะครับเดี๋ยวพอเรามาตอนที่เปิดบรรจุกำเดียวนะครับกำสดานทั้งหลายก็ตีไปเป็นจังหวะก่อนอุ้ยเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าภาวนาเป็นเสียงที่ศักดิ์สิทธิ์อุบามักจะสูด30 ตันฉบับอุบาเจ้าวัดพระพุทธบาทตาผ้าทำนองยองว่าอิติปิโสภะคะวะตานะปารมีสัมปันโนดานาอุปปารมีสัมปันโนดานาปรามัทธปารมีสัมปันโนมหาจัญญาปากโรวรเมนะโตวัตโสธรรมกัลยาณติวิปัสสนาคโตโสภะคะวะอิติปิสิลาปารมีอุปสวดถึงวันนะครับอุปมันทำวัดสวดมนต์ภาวนาขัดเก่ามาละมนต์ที่ออกจากจิตจากใจเป็นพระที่ให้ตลอดเวลาวันนี้อุปาทานหมดถึงมวลถึงพระภาวนาจารย์พระหนุ่มพระน้อย8 จังหวัดภาคเหนือ116 รูปอุปาทานเป็นพระที่สุดยอดนะครับในการป้องเป็น
ศีลธรรมกรรมฐานเราดูหน้าดูพระพักตร์ของพระพุทธรูปอบอิ่มงดงามตาคือแก้วตาดำๆอุบาเพิ่นสร้างด้วยทองคำเนาะทองคำทั้งคู่ดอกตาพระเจ้าเป็นพระเจ้าตาคำพระเจ้าทาทองคำเอาเมืองว่าพระเจ้าตาคำเมืองละปูนมีพระเจ้าตาเขียวคือพระเนตรสีเขียวตอนที่ปั้นพระเจ้าปั้นเหล่าพระเจ้าตาเขียวมืดฟ้ามัวดิน7 วันพระอินทร์เอาแก้วมรกตมาใส่เลยเป็นพระเจ้าตาเขียวพระเจ้าหลวงเมืองพะเยานั่นบรรจุก็พญาอินทร์ก็เอาแก้วนินมหานินแก้วดำนะครับเลิกใส่แก้วตาพระเจ้าที่เมืองตรงหลวงคุณพระเจ้าตรงเอียงเมืองพะเยาและวัดแก่นชัยหรือบ้านแก่นหลวงอันนี้อุปาได้สัจจะอธิษฐานรอเป็นทองคำบริสุทธิ์ติดเป็นพระเนตรอาจจะงดงามยิ่งนะครับเนอะเป็นพระพุทธรูปที่งดงามพระพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นแล้วนะครับเนอะบาเป็นภาคที่อนุรักษ์รักษาเพราะเป็นหน่อเนื้อเยื่อคนเมืองลำปางพระพุทธรูปเจ้าก็จำลองมาจากวิหารพระเจ้าในวัดพระธาตุลำปางหลวงและมหาวิหารหลวงก็จำลองมาจากมหาวิหารหลวงทรงเมืองลำพะกัปนกรคือเมืองลำปางหลวงเป็นบรรยากาศที่งดงามยิ่งก็กำลังบรรจุของอยู่นะครับเนอะบรรจุของศรัทธาสาธุชนจิตทั้งจิตดวงทุกดวงสกีตุเจ้าเป็นส่วนธรรมจักภูมิมานังเทวานังโทเทวดาเสด็จออกมานั่นเนอะนั่นทั้งหลายเทวดานี่มีจริงครูบาเจ้าสิริใจแปลกตามคุณดอยสุเทพเก้าพิธิกา77พระเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ออกนครกับหลวงศรีประกาศว่าผู้บัดแล้วระเนิ่มมีไปมาโจ้ยยันโตโพธิยาโบเลสักกายานังนันเทวาโนกังเฮจโยเฮจยาสุจยาปังกาเนนะปัสสะจิตาปันนังเกสุสาธุสาธุสาสาธุแง่กองก้อนเป็นอาราธนาพระเกศบุรีจิตพระเจ้าพุทธนุผู้ตะไลไฟพันเดียงเดียงบุตรเทวดานางฟ้านางสังกรสถาก็สาธุเนอะสาธุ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 
เปิดไฟเด้อเปิดไฟเด้อเปิดไฟให้สว่างสวายภาพจะงามเปิดไฟเด้อจิกดีๆลูกไหลจิกบุรีพระเจ้างามเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟลูกยังร้อนวันยาทุกสตรีประมาณทุก14หมู่บ้านของตำบลนายางบ่อนู่นตามขนาดใจโลงเพลงเนอะตาจันเนตุกาปัญญาปัตตาจันเนปัญญาโสกาปัตตาจันเนโสกาหนตุสัพเพปิปาเนโนเอตาวาตาจาอัมเหหิสัมปะตังปุญญาสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิญาณังกาตันตุสัตตายาสีลังละคันตุสัพพะทาภาวนาเวลาตาหนตุกัจจันโตเทวตาคาตาสัพเพพุทธาปัลลปัตตาปัจเจกานันจะยังปัลลังอาละอันตานันจะเตเจนาละขังปันตามิสัพพะโสโภพุทธานังอุปาโตสุขาสะธรรมเทสนาสุขาสังขารสามาคิสัมมาคานังตาโพสุโภคัสสิโยเสโธจเนตัสสะมิงเยโพธาปาติเยโนวิชาจาลานาสัมปันโนโสเสโธเทวมนุเสเทวตาปะเดอาเทโจระเตมาภาติจันเตมาสันนาโตกะเตโยตาปะติชายีตาปะเตปะมโนอาคาสะปะมโหระตังพุทโธตาปะติเตจัสสากายาปะละมาลาภาสันโรติปะละมังทันนังสาสะปะละมังญาติเนปานังปะละมังสุขัง ธุสาธุสาธุลงเพลงเลยจบเลยนู้ลงเลยถอนบินบัวบานเลยบินบัวบานเลย
เพราะพิธีสงฆ์ยังมีอยู่นะครับเริ่มบนแล้วครับงามละทั้ง14หมู่บ้านขององค์การบริหารส่วนตำบลสะปรบมือให้กลุ่มไม่มีบ้านด้วย199ชีวิตไปลงตัวตั้งลุกเนออาจารย์ระดมโยกโยงน้ำความบินสมปล่อยเนอขอบคุณกลุ่มแม่บ้าน14หมู่บ้านของตำบลนายางฟ้อนอย่างสวยสดงดงามถึงไม่มีเทพก็ฟ้อนหยอกแงกหยอกแงกก็ผ่านไปด้วยดีนะคะแต่พูดบอกว่าหยุดกองเนอะคุณฟ้าบันฟ้อนบันตาหยุดเนอะอาจารย์ระดมโชคโยงนำสถานนั่งลงตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดีบารมีธรรมจะบังเกิดเอาจะสุมาควรทานแล้วก็เข้าประเคนอย่างที่ครูบาเขียนชื่อไว้นะครับเนอะสถาปนมมือเงียบนะครับอาหังวันตาเมสัพพวตุตานังสัพพโตจังข้ามาธรรมเมพันเตสาธุโอกาสาขาเดสัพปัญญงเครื่องขวดตานตั้งหลายหลากพร้อมตุภาคนานาบัดนี้มหาสมณะสัทธาตันครูบาเจ้าเกียรติยศพระมปัญโยเจ้าอารามาธิปติวัดบ้านแก่นเป็นเก้าเป็นประธานพระอาจารย์ดร.วิรชัยเมตตาธิโลก็เป็นเก้าเป็นประธานอันเตวชิโยมเจ้าอยู่ตนอยู่วระองค์โหนในงองไปนอกพระธรรมมหามูลสัทธาข้าเจ้าทั้งหลายอันมีคุณแม่ดอกเตอร์เป็นพรเพนเดชวิไลศรีฐานะบดีรัตนะมหาอุบาสิกาตลอดการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านในอำเภอท่านนายกป้อกำนันแด่ศรัทธาสาธุชนเราเจ้าข้าได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังดูเป่าบุพาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้และลำเทียนน้ำสุกันโทตะกาอัมพิโลตะกาเพื่อว่าจะมาขอสุมายังสัพพะวัตถุตานาเจ้าทั้งหลายกลายเป็นนาทิวิปังโกอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกล้าอันนำตะบนตามจังสู่จันฟ้าและนิพพานเจ้านั้นจุงจักมีกาญตัวเลวจิตัวเลมโนตัวเลสันติยาอาสันติยาปมาตะโตจังปัจจุปันนะโตจังสัพพังโตจังขมันตุโนไวชาเทวดาเจ้าหักษาพระราชเจ้าดาเสด็จเมืองนครลำปางพระแก้วดอนเต่าสุชาดารามพระอารามหลวงพระจิตรีเสาหลังพระบรมธาตุเจ้าลำปางหลวงและหักษาวัดบ้านแก่นแก้วกวางตัดทีนี้มาปัตตาอนุโมทนาเมื่อตะกี้ท่านครูบาก็ได้โอกาสอย่าน้ำตาลยังมหาเจดีย์เศรษฐีเนรมิตและพิธีอบรมสมโภชพระเจ้าตนหลวงอันใหญ่ที่สุดในประเทศไทยล้านนาเป็นพระพุทธรูปที่งดงามยิ่งได้เสกชมยมยศและอัญเชิญพระเกศโมลีคืนประดับบารมีแห่งพระพุทธเจ้าก็งดงามสว่างพระสังฆเจ้าและศรัทธาโดยเทพทั้งหลายบัดนี้ก็เป็นเวลาจะได้นบเวนเกณฑ์ตานถึงแก่พระทิทาลัยรัตนผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการมีธรรมะเมตตาอ่อยนาปฏิฆะรับเอายังวัตถุไตรญาณานสังฆทานจะดูปัจจัยไตรญาณานทั้งหลายทั้งมวลสมณะศรัทธาและมูลศรัทธา
ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์เอกอัครศาสโนพระธรรมพกยอยกพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชวงศ์จามเทวีเมืองลำพูนเมืองนครลำปางพระราชวงศ์มังลายกาวิละตลอดถึงพระเจ้านานติจางเจ้าพญาสุรวรรฤทัยสงครามตลอดถึงเจ้าหลวงเมืองนครลำปางตลอดถึงบุพการีชนบุพาจารย์มีครูบาเจ้าสิวิจัยครูบาเจ้าอภิธญะข้าวปีครูบาวงศ์และพระเดชพระคุณหลวงพ่อขเชมเขมโกณลำปางอันเป็นบรรพชนต้นตระกูลของครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรบุญกุศลเดือนนี้เป็นเดือนมหามิ่งมงคลวันที่21ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านครูบาเจ้าเกียรติยศและวันที่26ก็เป็นวันประสูติการของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอนิยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชโกลมหาสังฆปรินายกขอพระองค์ท่านได้เจริญประชนมายุยิ่งยืนนานบุญกินบุญตานอภิบาลครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยแป้ผีไปบนแป้คนไปลุมปากใส่ขกุลน้อมนาปากใส่คายอมือว่ากล่าวแก่พระภิกษุสามเณรและศรัทธาสาธุชนหรือเขาสิโลลาภขาบไว้เป็นที่หักไข่แก่คนและเทวดาพระอินทร์หันก็ชื่นชมพระพรหมหันก็เมตตาเทวดาหันก็คุ้มครองส่วนศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายอันมีคุณแม่ด็อกเตอร์พรเพนเดชวิไลศรีรัตนมหาอุบาสิกาฐานบดีขอให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขกำอยู่กันครูบากำอยู่ศาสนาฮิก็คือปันมาหาก็คือปันใดดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งได้เตดานเงินหมื่นอย่าขาดแคลนเงินแสนอย่าขาดบ้านเงินล้านอย่าขาดตัว100 ล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านจงเป็นของคุณแม่นั้นจงจะมีนิจยังวัฏนิพพานังสุขังวัฏนิพพานังสารังวัฏนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจยาลำดับต่อไปจะได้เข้าประเคนนะครับเนอะแต่เข้าประเคนอย่างที่ครูบาเขียนชื่อให้นะครับว่าประเคนกันพระพุทธไวยสาท่านพระด็อกเตอร์วิรชัยเมตตาธีโลประเคนกันพระพุทธกราบเรียนคุณแม่ด็อกเตอร์พรเพนเดชวิไลศรีประเคนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค6วัดสังเวชวิทยารามกรุงเทพมหานครและคณะของคุณแม่นาคำเนอร์แต่ก่อนครูบาเขียนนี้แต่ก่อนส่งจริงหมดแล้วทุกจานอุณนั้นนะครับคณะของคุณแม่นะครับจิรัฐาทรงเมตตาพร้อมกับคณะลูกหลานของท่านนะครับที่เดินทางมากับคุณแม่เข้าประเคนและคณะที่ครูบาโจทย์ให้นะครับแล้วก็คณะของคุณแม่ด็อกเตอร์ก่อนนะครับคุณแม่ด็อกเตอร์พร้อมกับคณะของคุณแม่ด็อกเตอร์ทุกคนที่มาบวงสรวงเมื่อกี้เข้าประเคนและคณะของคุณแม่จิรดาทรงเมตตาแหลมทุกคนด้วย
ประเคนพระสงฆ์ด้านในพระมหาเถระผู้ใหญ่นะครับ และชื่ออุบาเพิ่มมานีนะครับ เข้าประเคนด้วยมีแม่มาลีสุวรรณจิตมณีนะครับ แล้วก็คุณแม่เลี้ยงบัวคำนาคเจ้าแม่เลี้ยงสีวันแก้วใสคุณทรงธรรมเกิดแก่นคุณประทีปสวัสดิ์รังสีคุณชมมนาถแจ่มเจริญคุณธนากรคุณพรพิมลการจนะวิสิทธิผลนายกบัณฑิตปูธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายามคุณพิมพันธ์ชูแจ่มมิสเตอร์อย่างเนี้ยโยมคนจีนนะครับโยมคนจีนเชิญเนอะแล้วก็คุณสุวิพัสราเดชสำราญคุณโดนยมนธนาทรัพย์คุณอาจาราสิริเสวีวันคุณอาทิตยาตันสุหัสคุณกรณวันวังสถาพรคุณพัฒนานเหลาทองคุณนัทกฎชพรสิทธิกรนัทสิริผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเพราะเลี้ยงอาจารย์ปัญญาเขียนมาอีดีหนึ่งตัวจากบุตรวัดด้วยนะครับเนอะขอไหว้ศาสตราจารย์ดร.ประกิตแล้วก็กราบเรียนคุณแม่ดร.ผลเพลแล้วก็พร้อมกับคณะและคณะของคุณแม่กิรธาทรงนะครับไปนะครับโอ้โหประกาศชื่อทุกคนแล้วนะครับเนอะเข้าประเคนก่อนประเคนและกรรมที่นั่งเดิมจะได้ฟังโอวาทธรรมของท่านเจ้าคณะภาค60ไปนะครับบอกชื่อก่อนท่านอัยการแห่งบอกมาท่านยังนะครับเนอะขอท่านวรเทพหรือว่าเป็นมือจิกะที่จะไปหันได้ท่านวรเทพคุณพิมลสกุลพิชัยรัตน์ท่านอัยการศาลสูงจังหวัดสมุทรปราการและภริยานะครับขอเรียนเชิญท่านด้วยทุกท่านประเคนเสร็จแล้วคุณแม่ศิริรัตน์ด้วยนะครับแถวในยังไม่ประเคนเลยขอ คุณแม่ศิริรัตน์ดูหวานนะครับเนอะ โอ้ต้องเรียกมาหลายๆคน ต้องเจ้า มาช่วยกันครับแถวสองยังไม่ประ อา เคน จารย์ต้นบอกว่าคุณโยมแม่เราเป็นคนบ้านเราว่าคุณแม่โยมนี่ใช้สำหรับพระจะเป็นลืมเผลอเอาบันไดความเจ้าบันไดเจ้าห้ามนะครับทุกท่านนั่งที่ให้เรียบร้อยนั่งที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับวันนี้ช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านพระมหาเถระผู้ใหญ่เหยียบวัดเป็นมงคลยิ่งในนามของครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยไว้สาในบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อประเทศปีนี้ประเรียนธรรม9ประโยคเจ้าคณะภาค6 จะได้นอนก่อนโตลูกครับวันเนี้ย พะเยาแพร่น่านลำปางวัดสังเวชนิเทรารามกรุงเทพมหานครประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาพอควรแก่เวลากราบเรียนทุกท่านประนมมือเงียบนะครับตรงไหนไม่ประเคนเลยตอนนี้โยมช่วยประเคนนะครับประเคนสูงทีไม่ได้ประเคนแค่รูปเลยครับไม่ได้กลับวัดนะไม่ได้คารถตรงไหนยังคะโลโลเอาไม้ถวายพระเดชพระคุณล้นนะครับอาจารย์นดมโชคไหมที่ไหนเอาไหมหลวงพ่อกลับมามันมีกับตัวข้างหน้าหลวงพ่อเจ้าคณะภาคด้วย พระเถรานุเถระ
พระเถราจารย์ พระเกจิอาจารย์ พระเถระผู้ทรงคุณทั้งหลาย ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นต้นเป็นประธาน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในฝ่ายคฤหัสถ์นั้นประกอบด้วย คุณแม่ด็อกเตอร์พรเพ็ญเดชวิไลศรีพร้อมตระกูลไตรรัตนภักดี คุณแม่จิรัฐาทรงเมตตา พร้อมทั้งลูกหลาน ในฝ่ายบ้านเมืองนั้นมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านชัชวาลฉายบุตร พร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอ ตลอดถึงสาธุชนทุกท่าน วันนี้เรามาสร้างมหากุศล สร้างบุญใหญ่ สร้างปูชนียวัตถุ สร้างปูชนียสถาน ไว้ในพระพุทธศาสนา มีลำดับพิธีการตามจารีตประเพณี และขั้นตอนที่ถูกต้องตามโบราณประเพณี ตลอดถึงพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เริ่มที่การสวดมนต์ตันซึ่งเป็นมนต์ใหญ่เป็นมนต์พิธีที่อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นได้มารับทราบรับรู้ และก็ได้มาแผ่บุญแผ่กุศลปกป้องคุ้มครองญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ซึ่งสังเกตดูนั้นญาติโยมมีจิตเป็นสมาธิมีสติมีปัญญานั่งเจริญสติภาวนาพร้อมไปกับพระสงฆ์พระเถราจารย์พระเกจิอาจารย์ทั้งหลายซึ่งขั้นตอนนั้นก็เริ่มพิธีด้วยการอัญเชิญเทวดานะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อันดับแรกนั้นเราก็อัญเชิญเทวดาด้วยการขัดสักเคขัดสักเคกาเมรูเปเนี่ยนี่ที่ท่านอาจารย์ท่านได้ขัดได้กล่าวได้อัญเชิญเมื่อเราได้บรรจุพระเกศแก้วโมลีของพระพุทธรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระสงฆ์ท่านก็อัญเชิญเทวดากลับนะอัญเชิญเทวดากลับนั่นก็คือสวดด้วยบททุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาอันนี้คือเป็นบทสวดที่อัญเชิญเทวดาท่านกลับซึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพร้อมทั้งเทวดาอารักษ์ทั้งหลายนั่นแหละนะที่ท่านถึงจะกลับไปยังภูมิสถานเคหสถานของตนแล้วก็ยังมีเทวดาที่อยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้ชิดกับมนุษยโลกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยอากาสเทวดารุกขเทวดา
ภูมิเทวดาเจ้าที่เจ้าฐานท่านก็อยู่ณตรงนี้ขยับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็เทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกาซึ่งประกอบด้วยท้าวเวสสุวรรณนะซึ่งท่านดูแลเป็นแม่ทัพอยู่ทางภาคเหนือไล่ไปทางทิศตะวันออกก็คือท่านท้าวทัตรสไล่ไปทางทิศใต้ก็คือท่านวิรณหกซึ่งเป็นเจ้าเป็นจอมแห่งบรรดาพญาครุฑทั้งหลายและไล่ไปทางทิศตะวันตกให้จดกันก็คือท่านท้าววิรูปักษ์ซึ่งเป็นจอมแห่งพญานาคทั้งหลายท่านก็อยู่ใกล้เรานี่แหละนะแต่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อเพราะฉะนั้นจารีตประเพณีหรือกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาก็อนุโลมเทียบเคียงไปด้วยกับพิธีกรรมที่เรานับถือกันมาไม่ว่าจะเป็นพิธีเทวาภิเษกซึ่งก็สามารถอนุโลมคล้อยตามกับพิธีพุทธาภิเษกนั่นก็คืออัญเชิญเทวดาทั้งหลายท่านมาแล้วก็อัญเชิญท่านกลับตอนนี้ก็เหลือเทวดาที่อยู่ในมนุษย์โลกของเหล่านี้นะซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้กำหนดพิธีสมโภชพระเจ้าตนหลวงนะพระเจ้าตนหลวงทรงเมตตาพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระเจ้าตนหลวงรุ่นหนึ่งพร้อมกันนั้นก็ได้ร่วมกันถวายพระเจดีย์มหาเศรษฐีเนรมิตนะซึ่งพระเจดีย์มหาเศรษฐีเนรมิตนี้ได้อุปถัมภ์นำโดยคุณโยมแม่ด็อกเตอร์พรเพ็ญเดชวิไลศรีในส่วนของพระเจ้าตนหลวงหรือพระเจ้าทรงเมตตานั้นได้รับอุปถัมภ์จากหลวงพ่อพระด็อกเตอร์วิรชัยเมตตาธีโรพร้อมทั้งกัลยาณมิตรญาติสนิทมิตรสหายมีคุณแม่จิรถาทรงเมตตาคุณพีรวุฒิคุณนัทคุณพรเมธทรงเมตตาเป็นประธานดำเนินการจัดสร้างพระเจ้าตนหลวงองค์ประถมหรือพระเจ้าตนหลวงทรงเมตตาดังกล่าวแล้วคุณแม่ด็อกเตอร์พรเพ็ญเดชวิไลศรีพร้อมทั้งตระกูลไตรรัตนภักดีก็ได้สร้างร่วมกันสร้างเป็นประธานดำเนินการจัดสร้างมหาวิหารเป็นปูชนียสถานประดิษฐานหลวงพ่อมหาเศรษฐีเนรมิตซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลยิ่งที่คณะสงฆ์พระเถราจารย์พระเกจิอาจารย์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มาประกอบพิธีอันเป็นมงคลดังกล่าวแล้ว การสร้างพระพุทธรูปนั้นมีอานิสงส์มากมีจิตคิดจะสร้างก็เกิดศรัทธาเขาเรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธาในขณะที่เราได้บริจาคทรัพย์ก็ถือว่าเราได้บำเพ็ญบารมีซึ่งท่านเรียกว่าทานะบารมีในขณะที่มาค้นขวายดูแลไม่ว่าในส่วนของวิศวกรในส่วนของสถาปนิกในส่วนของญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ได้มาร่วมกันแนะร่วมกันชี้ร่วมกันนำร่วมกันให้การปรึกษาตรงนี้ทุกท่านทุกคนก็ได้บุญในที่นี้นอกจากบุญที่เป็นฐานะบารมีแล้วเรายังได้ไวยาวัจจะใหม่คือบุญที่เกิดจากการร่วมด้วยช่วยกันองค์ประกอบของความสำเร็จของงานทั้งหลายนั้นจะทำคนเดียวไม่ได้เราต้องร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นนางฟ้อนนางรำไม่ว่าจะเป็นโฆษกไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันคนละไม้ละมือเนี่ยนะมาร่วมพิธีในวันนี้ทุกท่านทุกคนเนี่ยถือว่าได้บุญด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีช่วยในด้านทานน้ำใหม่นะบริจาคทานหลวงพ่อดร.วิรชัยทรงเมตตาคุณแม่จิรัฐาทรงเมตตาและตระกูลทรงเมตตาลูกหลานทุกคนก็ได้นำได้ช่วยในด้านทานน้ำใหม่ในขณะเดียวกันญาติโยมสาธุชนทุกท่านรวมทั้งพระเถรานุเถระพระเถราจารย์พระเกจิอาจารย์ทั้งหลายก็ได้มาร่วมกันให้องค์ประกอบของงานในวันนี้สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการนี้ก็ถือว่าได้บุญเช่นกันท่านเรียกว่าไวยาวัจจะใหม่บุญที่เกิดจากการร่วมด้วยช่วยกันนะค้นขวายแนะนำชี้นำชี้แจงยกโต๊ะยกเก้าอี้ยกน้ำเข้าเสิร์ฟจัดประลำพิธีทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมานี้ถือว่าเป็นบุญนะเป็นช่องทางของการเกิดบุญในบุญกริยาวัตถุ10ประการตรงข้อที่ว่าไวยาวัจจะใหม่เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขอได้เกิดปีติเกิดความปราโมทย์เกิดความยินดีไม่ว่าจะเป็นบุพเจตนามุญจนะเจตนาหรืออัปราประเจตนาเจตนาทั้ง3อย่างนั้นครบสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการในวันนี้เจดีย์การสร้างอุโบสถก็ดีการสร้างพระพุทธรูปก็ดีเนี่ยท่านถือว่าได้สร้างเจดีย์ไว้ในพระพุทธศาสนาตามที่เราได้ศึกษากันมานั้นท่านแบ่งเจดีย์ออกเป็น4ประเภทประเภทที่1เรียกว่าธาตุเจดีย์ก็คือพระบรมสารีริกธาตุประเภทที่2เรียกว่าบริโภคเจดีย์คือเจดีย์ที่บรรจุอัฐบริขารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดถึงปูชนียวัตถุอันเป็นสัญลักษณ์แห่งการประสูติการตรัสรู้และการปรินิพพานถ้าเราได้มาบรรจุในมหาวิหารก็ดีในเจดีย์ก็ดีเนี่ยเขาเรียกว่าบริโภคเจดีย์เจดีย์ประเภทที่3เรียกว่าธรรมเจดีย์คือเจดีย์ที่ได้บรรจุพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตท่านครูบาของเรานะท่านก็จะได้บรรจุในสิ่งที่เป็นเจดีย์ที่เป็นมงคลเหล่านี้และเจดีย์สุดท้ายที่เรากำลังทำกันอยู่นี้เรียกว่าอุเทสิกะเจดีย์นะ
คือการสร้างพระพุทธรูปการสร้างเหรียญซึ่งตรงกับหลักของพุทธศาสนาที่ท่านกล่าวไว้เป็นอุเทสิกะเจดีย์เจดีย์เป็นของสูงถ้าเราประมวลกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านพระครูบาของเราและญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ถือว่าเราได้ทำครบองค์ประกอบของเจดีย์ตามหลักพุทธศาสนาทุกสิ่งทุกประการไม่ว่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุไม่ว่าจะเป็นบริโภคเจดีย์ที่ท่านพระครูบาท่านจะได้สร้างในอนาคตไม่ว่าจะเป็นธรรมเจดีย์คัมภีร์คำสอนท่านก็จะได้บรรจุจัดไว้ในที่อันสมควรในอนาคตในมหาวิหารหลวงของเราแห่งนี้และที่สำคัญนั้นได้สร้างอุเทสิกะเจดีย์คือพระพุทธรูปเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นร่วมกันณปัจจุบันนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองความสืบต่อความยั่งยืนแห่งพระพุทธศาสนาที่ปรากฏเป็นรูปธรรมชัดเจนเพราะฉะนั้นถือว่าทุกท่านทุกคนนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถวายเป็นพุทธบูชานะการที่เราได้สร้างพระพุทธรูปเนี่ยเราได้ทำการบูชาอันยิ่งใหญ่ในชีวิตเขาเรียกว่าเป็นพุทธบูชาถ้าว่าในแง่ของกรรมฐานนั้นการที่เราได้สร้างพระพุทธรูปนั้นก็เป็นพุทธานุสตินะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเขาเรียกว่าเป็นพุทธานุสติในบรรดาสติในบรรดาหลักของกรรมฐานทั้งหลายที่เรานำมาพิจารณาเจริญภาวนานั้นการเจริญพุทธานุสติเนี่ยเป็นทางลัดเข้าสู่พระนิพพานได้ง่ายที่สุดเพราะพระนิพพานทั้งหลายนั้นเกิดจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นอาตมาภาพถึงกล่าวได้เต็มปากเต็มคำว่าญาติโยมมีบุญมากๆนะมีบุญกันทุกท่านทุกคนโดยเฉพาะคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีหลวงพ่อด็อกเตอร์พระธีรชัยเมตตาธีโรรวมทั้งคุณแม่จิรถาทรงเมตตาตลอดถึงกัลยาณมิตรกัลยาณชนสัมพันธชนทุกท่านที่เอ่ยนามดังกล่าวแล้วและมิได้เอ่ยนามเทวดาที่ท่านรับทราบอยู่ตรงนี้ก็ดีมนุษย์ทั้งหลายที่ได้เห็นท่านทั้งหลายทำคุณงามความดีก็ดีล้วนแต่แท้ร้องสรรเสริญอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนที่ได้มาสร้างพระพุทธรูปถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้ซึ่งเป็นแนวทางแห่งการเจริญกรรมฐานในส่วนของพุทธานุสติบุญทั้งหลายก็จะหลั่งไหลมาเทมาเมื่อมีคนมากราบมาไหว้แต่ละครั้งบุญทั้งหลายก็จะเกิดแก่ผู้มีส่วนร่วมในการสร้างพระพุทธรูปในครั้งนี้เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของความเป็นมงคลทุกสิ่งทุกประการในวันนี้อาตมาภาพในนามครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยซึ่งท่านเป็นพระเถระที่มีบุญนะแม้จะมีอายุพรรษาน้อยแต่พระเถระรูปนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุพเพกตปุญญาตานะเ
เป็นผู้มีบุพเพกตปุญญาตาคือเป็นคนมีบุญมาแต่ชาติปางก่อนญาติโยมเห็นก็รักใคร่เมตตาวาจาศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญนั้นเป็นพระเถระในพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีบารมีในสมัยพุทธกาลนั้นเราจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านยกย่องพระเถระมีเอตทัคคะต่างๆกันไปเช่นพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าของเราก็ยกย่องว่าเป็นนักวิชาการมีความรู้ได้เทศได้โปรดญาติโยมแทนพระพุทธเจ้าได้เหมือนเป๊ะเขาเรียกว่าเป็นธรรมเสนาบดีพระมหาโมคคัลลานะท่านก็มีเอตทัคคะอีกหนึ่งด้านของท่านอีกบุคลิกภาพหนึ่งของท่านมีความเชี่ยวชาญภาษาปัจจุบันนี้ก็เรียกว่า specialist คือมีความเป็นเอตทัคคะของท่านในด้านถ้าเป็นภาษาจีนก็เป็นพระบูนะเป็นพระบูเวลาเกิดเหตุเพศภัยแก่พุทธศาสนาเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะส่งพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยเข้าไปเจรจาไปเคลียร์ไปแก้ปัญหาพระอานนท์ท่านก็มีความเป็นเอตทัคคะเป็น specialist ในด้านของงานธุรการเป็น personal attendant ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเป็นเลขานุการส่วนพระองค์นะในส่วนพระมหากัสสปะนั้นเล่าท่านก็เป็นเอตทัคคะในด้านวิปัสสนาเป็นพระเถระที่เชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถในด้านวิปัสสนากรรมฐานและที่สำคัญพระเถระรูปหนึ่งที่โดดเด่นที่สุดในสมัยพุทธกาลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสยกย่องพระองค์เสด็จไปประกาศธรรมประกาศพุทธศาสนาในที่ต่างๆมีพระภิกษุสงฆ์500เป็นบริวารพระองค์จะตรัสถามขึ้นมาว่าวันนี้ท่านศรีวลีมาหรือเปล่าท่านศรีวลีได้มาร่วมขบวนกับเราหรือเปล่าได้มาร่วมการธรรมยาตราในครั้งนี้ไหมถ้าตอบว่าพระศรีวลีก็มาด้วยพระองค์ก็เบาใจทันทีนั่นก็คือว่าไม่อดไม่อยากละพระที่อาตมาภาพได้กล่าวตรงนี้ก็คือพระศรีวลีนั่นแหละนะที่กล่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเทียบเคียงกับพระเถรานุเถระซึ่งเป็นศิษย์พระตถาคตในขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคปัจจุบันนี้เราก็มีเอตทัคคะคือมีความเป็น specialist ต่างกันนะต่างกันไปเพราะฉะนั้นเราก็ยกย่องส่งเสริมกันไปตามบุญบารมีของแต่ละท่านนั้นก็มีความดีมีบารมีไปแต่ละองค์ละท่านเราก็ยกย่องส่งเสริมให้เกียรติให้ความเคารพนับถือให้ความเอ็นดูต่างๆกันไปเมื่อเราทำได้เช่นนี้แล้วพระพุทธศาสนาของเราก็จะดำรงอยู่ได้ด้วยความรักความสามัคคีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นหน้าที่ของพ
พุทธบริษัทสี่เป็นจตุสดมเป็นเก้าอี้สี่ขาที่จะต้องพยุงประคองพระพุทธศาสนาของเราให้อยู่ตราบนานเท่านานดังที่เรากล่าววัดกันว่าขอให้อยู่ถึง 5,000 ปีอย่างนี้เป็นต้นอาตมาภาพในนามท่านพระครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยและคณะสงฆ์ทั้งมวลทั้งปวงได้มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์พิธีเป็นมงคลในวันนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญบารมีของพระครูบาพระเถรานุเถระทั้งหลายที่ท่านได้เมตตามานั่งปรกก็ดีมาร่วมพิธีมาสวดเจริญพุทธมนต์ก็ดีตลอดถึงบุญของเทวดาอารักษ์ทั้งหลายที่ท่านอยู่ใกล้ชิดโลกมนุษย์หรืออยู่ในชั้นจาตุมมหาราชิกราชาทั้งหลายนั้นขอรวมกันมาเป็นตปะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านท่านเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปและท่านเจ้าภาพสร้างมหาวิหารโดยมีหลวงพ่อพระดร.วิรชัยทรงเมตตาและคุณแม่ดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีเป็นต้นเป็นประธานขอให้ทุกท่านทุกคนในฝ่ายบ้านเมืองซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราเป็นต้นเป็นประธานนั้นขอให้ทุกท่านทุกคนเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยคืออายุก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาววรรณะก็ขอให้มีวรรณะผุดผ่องใสสุขะก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจพละก็ขอให้มีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงทุกทิพาราตรีและตลอดไปด้วยเถิด สาธุสาธุใบสาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาขึ้นยถาด้วยนะครับยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถางวาจันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีอายุโกภวัสอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาทันติอายุวันโนสุขังพลังโสอันตลัดโทสุขิโตวิรุณโหปุตตะสาสเนอโรโกตัวโหหิสาสะเพหิยาติปิสาตลัทธาสุขิตาวิรุณหาปุตตะสาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสาสะเพหิยาติปิเตอัตตลัทธาสุขิตาวิรุณหาปุตตะสาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะเพหิยาติปิย
รัตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตจะสาธุกโรขพยาเวราโสกาสาดุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอาเสสะโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังอุทเทจะยะสวาสัตวาสังจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวัตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาปัฏฐามานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุเอาไม้ให้ครูบาเจ้าสลีเมืองโยเราจะวันทาน้อยพระมหาเถระมัชฌิมเถระอนุเถระสามเณรทุกรูปทั้งอรัญญวาสีวัดป่าคามวาสีวัดบ้านอุบาวัดสีเมืองโย89สูงสุดในที่นี้วันดาน้อยอุบานะครับเนอวันตาเมพันเตสัพพังอาปาราธังมาทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมติตะปังสามินหากาตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทามิ สีวิสานิจังพุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุสาธุสาธุเจ้าสิ่งดังทรงครูบาอาจารย์เนอทรงเทวดาเนอโยวัดต่างๆตื่นมาแล้วก็ควรการเนอจังบอล199 คนขึ้นมาขอหนึ่งคำนึงคุณแม่ดอกเตอร์พรเพ็ญญาแจกทั้งวันนึงจังบอลขึ้นมาขอหนึ่งคำคุณแม่จะแจกสตางค์นึงมาไม่โวยนึงขึ้นมาขอหนึ่งคำบริจาคอุบาวัดไทยสามัคคีหัวนั่งนี่นะหัวนั่งนี่นะให้พ่ออยู่ทั้งจอบคุณสาธุสาธุไหว้สาธุตนตุองค์นะครับเด้อหลวงพ่อในคุณหลวงพ่อร้องภาพวันหนึ่งทีจะเดินทางกลับแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูน
ก็จะเดินทางและสาธุ ช่างบอลดังเล่าทั้งหลายขึ้นมาเริ่มเพื่อจะพอทุกแม่พอจะเข้าไปต้องเดินจะแก่ของไว้ชาครูบาเจ้าไก่ลาดเนาะวันพฤหัสก็มากันเนี่ยว่าเจ้าลาก็มาสาวอื่นย่อเนาะไปสาธุโดนดูวันละองค์เนาะขยโยมองค์การโดยตัวเจ้าไปเนาะจังบอลขึ้นมาเนาะเอาบอลถวายพระเจ้าดำกำคือบุญไม่เนี่ยแจกของไอ้สาเอาขึ้นต้นทุองค์มันจะเนิ่งไอ้สาผมมาคุณเวทก่อนส่งอุบาสนีบังอยู่เนอะช่างฟ้อนขยับทางหน่อยโอ้นะครับตัวพ่อช่างฟ้อน199 คนอยากฟ้อนส่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำปางวัดสังเวชวิทยารามหลวงพ่อได้เลื่อนขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นธรรมสูงขึ้นไปต่อไปด้วยนะครับสถาวัยสาอุบาเจ้าวัดนาแก้วตะวันตกเนอะว่าก็เป็นจะเก้าสีบนะครับอุบาวัดนาปราบแห่งอดีตเจ้าคณะอำเภอคณะสงฆ์ประเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อผู้โตผู้องค์เนอะโอ้สถาอุบาเจ้าอดีตชาตินะครับคุณแม่ดอกเตอร์ไปไหว้สาถึงวัดว่าขอที่บนบาได้เมตตาเจ้าท่านในเมืองเดินหนักกำเด้อครับ
นะครับได้ครูบาเจ้าดีกัญชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคครูบาเจ้าทุกตนทุกองค์ถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์สถานว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านพระมหาเถระเหยียบวัดเด่นชัยหรือวัดบ้านแก่นก็จะเจริญรุ่งเรืองสงีเวียงแก้วนะครับเนอะนะครับไว้จะได้ประนมมือนะครับทรงครูบาอาจารย์นะครับเนอะจังบอนนางลำตรงไหนก็เกี่ยวตัวนะครับกับเรียนคุณแม่ครับคุณแม่อยู่ตรงหน้าครูบาครับคุณแม่เป็นตรงหน้าคุณแม่ตัวจริงอยู่ตรงหน้าครับคุณแม่นะอันนี้คือโยมแม่ของพระครูบาเกมนะครับนี่คือโยมแม่บุญธรรมหลวงปู่ครูบาอุบแก้วครูบาอุบแก้ว86นะอดีตเจ้าคณะอำเภอบันทีวัดปัดลานโรงนี่นะครับเอาครูบาอุบแก้วกับครูบาเจ้าทั้งหลายทั้งเนื้อก่อนหลวงพ่อครูบาของคำเมานะครับเดิมกันลงมือบันทึกภาพอันเป็นมหากุศลยิ่งอันนี้ประเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะพระองค์ได้เมตตาแสดงธรรมแบบย่อโอกว่าธรรมให้พวกเรานำไปประพฤติปฏิบัตินะครับทรงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนิ่นสถาสาธุดังๆสาธุสาธุสาธุนะครับเนอะนิมนต์ครูบาว่าท่านคำขึ้นแต้นหลวงก่อนได้เต้นทำมาพุทธาพิเศษหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสมปรากก็อำนวยพรให้ท่านในอำเภอเมืองว่าขอคือได้เป็นผู้ว่าเมืองลำปางเนู้ท่านในอำเภอเนู้ถึงได้เป็นแน่นะครับสาธุสาธุสาธุอุบาววางนงยุงนะครับอุบาปันปอนถึงแม่ทั้งสาวว่าคุณบาแสนล้านเจดีย์แสนล้านนะครับเลิกได้ทุกคนคุณพ่อธนากรก็ได้เดินทางมานะครับคุณแม่คุณพ่อถ่ายกับครูบาด้วยสมณะนันจะทัศนังเอตมังคารมุตตมังกันได้เห็นพระเป็นอุดมมงคลยิ่งนะครับทรงอุบาดิญาชาติกับวัดแสงแก้วโพธิญาณเนอซึ่งคุณแม่ดร.ได้ไปกราบที่วัดว่านะครับเนอสาธุสาธุสาธุจำฟ้อนก็เดียวกันฟ้อนอย่างกรรมที่จะได้เตี้ยทำขอฟ้อนนะครับเจ้าฟ้อนขึ้นมาเนอะครูจะย้ายคำก่อนเจ้าฟ้อนขึ้นมาครูคนที่จัดฟ้อนนะแบ่งเกียร์มือเนอะครับแบ่งย้ายไปก่อนเจ้าไม่ย้ายครับครับท่านสวัสดีครับคุณแม่ทั้งหลายฟ้อนให้แม่ฟ้อนเลยตั้งเดียวให้แม่มันเดินนะครับบุ้ยอุบาเจียวใหม่เพื่อนไปอยู่ปีบ้านอยู่ปีวัดอยู่คุณแม่ตั้งแถวเลยเจ้าหน้าที่สู้แฟนได้เลยเปิดเพลงตึงโหนงเลยเอาเลย
นะครับเด้อ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
นักอยู่เวลาการแสดงได้ทำส่งครูบาเจ้าอริยชาติกันนะครับสาธุเจ้าสาธุเจ้าสาธุส่งครูบาเจ้าอริยชาติเนื้อสถานจอมพลนะครับส่งตัวแทนแม่บ้านมาทุกหมู่บ้าน14หมู่บ้านมาหาที่ครูบากับคุณแม่จะได้มอบให้นะครับเด้อพรก็บอกงามนะครับเด้อก็จะได้เต้นทำใส่เบิร์นนักอยู่นะครับเพราะเวลานั่นนี้มันเวลาเร็วนะครับตัวแทนวันษาอุบาเจ้าเกียรติยศกราบเรียนคุณแม่ดร.พรเพ็ญนะครับได้แล้วบันทึกอยู่ว่าหรือว่าหมู่บ้านครับ12หมู่บ้าน12คนนะครับเนอะเขามารับตัวแทนส่งตัวแทนมาหมู่1ถึงหมู่12ห้ามปลอมส่งมาจะไลฟ์ด้วยเหรอเทวบุตรเทวดาบอกเกี่ยวไม่เนิ่แม่ใจ12หมู่บ้านละ4,000บอกผมไม่ว่าเกินก็นี่อย่างหมู่ที่1เนี่ยเข้ามาไม่หมู่แล้วทำจากคุณแม่สาธุยังมี13ไปเลยค่ะปลาหมายถึงว่าของภาพนิ่งของพี่รีบเดินจ้าคุณแม่แจกก็รีบรับก็รีบเพราะเวลามันกระชั้นชิดนะครับเนอะตัวแทนเทวบุตรเทวดามา1 ท่านคุณแม่ว่าสวยงามทุกคนมาเป็นพุทธบูชาต่อคุณแม่ตำบลหมู่บ้านที่12แล้วก็เทวดาอีก1 ท่านเข้ามาเตรียมไว้ในนามของครูบาในนามของคุณแม่ดร.พรเพ็ญก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคณะไปพอเวลามันกระชั้นชิดก็ลำด้วยความเรียบร้อยนะครับเนอะจะดงแบ่งเตียนทรงธรรมเล่มจะดงเตรียมทรงธรรมเอามาตั้งที่หน้าท่านพระโคแบ่งเตียนทรงธรรม1 เล่มเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณทางคณะห้ามมาเรียกร้องนะ เชิญกลับบ้านได้นะครับตั้งเทียนเนอะตั้งเทียนทรงธรรมเอาไม้คือท่านครูบาวัดหัดคำเนอะขอเรียนเชิญคุณแม่ของท่านครูบาเจ้าเกมนะครับคุณแม่จริงๆนะคุณแม่ผู้ให้กำเนิดคุณแม่จูเทียนทรงธรรมเป็นปฐมมาเลิกเลยเชิญคุณแม่ไปพูดเลยคุณแม่ของงานครูบาเจ้าเกมได้จูเทียนทรงธรรมพามนาจารย์ทรงเทียนให้คุณแม่ศรัทธาสาธุชนประนมมือ
ธรรมแห่งพระพุทธเจ้านั้นอาทิกันดญาณังมัจเจกันดญาณังปริโยสานากันดญาณังมีความไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางและสุดท้ายพระธรรมเทศนากันแรกกันเดียวคือมหาพุทธาภิเษกโดยหลวงพ่อท่านพระบัวดลศิลกิจเจ้าคณะตำบลหายาเจ้าวาดวัดท่าเขาเมืองเชียงใหม่จะเทศน์ระบำฉบับเมืองเชียงใหม่แต่โบราณตั้งใจฟังนะครับเนอะมหาผมโดนอกแอนภาพดองแต่งกระดานตองทำใดทัดทองอันเป็นกองแห่งนักปราชญ์เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาข้าเจ้าขออาราธนาธรรมธรรมังธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังสโลมาขอนอบน้อมไว้สาพุทธปิณปาสารูปเจ้าองค์ใหญ่ตนหลวงพร้อมทั้งขอแสดงความนับถือครูบาเจ้าเข็มและก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายบัดนี้จะเทศนาธรรมพุทธาภิเษกเพื่อเป็นการเสกซ้อมย้อมยกยังพุทธปิณปาสารูปเจ้าพระเจ้าตนหลวงทรงเมตตาและเพื่อเรียกญาณแห่งพระพุทธเจ้าเข้าสู่องค์พุทธปิณปาณโอกาสบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมามิธัมมังโสปะเตสุวิสุทธิสังการะธัมมรัญจันเนจัญญนาภิมุขังปุตตะโรจิระยะตานิละเลนตังวันตาสิโสอะเนมุนตังอะหังอันวะภูคานามัสสการะขอนำมัสการขับไว้ยังพระแก้วหยอดไทยติลันตานางอันมีองค์พระปุณธาตนเป็นที่จังเป็นที่ตั้งแห่งการบุญการกุศลเป็นที่พึ่งของสัตว์ในสากลลมไตอันพระหากใดทันลันพญาสัมปัญโยรู้อายังอดิญญสัญจะธรรมตั้งสี่อันรู้ทวนทีสัมภาวันธรรมอันเป็นแกนและเป็นสารนักเป็นสุขเจยบานกิโลดพ้นจากโทษในวันตาสงสารถึงแดนนิรันดรเป็นเตแล้วคือเมืองเกียวมหาเนรปานนักอาหังอันว่านคากองขอนำมันสังการสามสาโดยหัวแห่งคาเตและเอโสโนสันธาตันทางกันโตเอโสปุณโธอันว่าพระปุณท่านเจ้าตนได้ตนได้ทันลันสารู้ยังทำอันใส่พองแผ้วเก่าภาการเป็นธรรมอันอุลานะลำเลิศเป็นธรรมอันบังเกิดแต่ปุถะอุลาคือได้แก่อริยสัจจาทุกขสัจจะคือมันใดจาติตุกหนึ่งจะลาตุกหนึ่งเตียที่ตุกหนึ่งมรณะตุกหนึ่งอัปปาญะตุกหนึ่งสัมมุนตโยคือสัมมุนตญาณสัพนั่นแล
คือมาได้แก่ตันหาปัญหาลอยเมปะหิทารมเป็นตนเดโลดอนอันว่านิโรธาสัญจาคือมันได้แก่อสังขาตธาตุคือนิพพานเจ้าอันผ่าพัดใจแต่งแปลงบ่ใดก็มีเหมือนนั้นแหละนามังเกอันว่ามังการสัญจาคือมาใดอัตถังกิมังการตั้งแปดอันเป็นหนตั้งแขวดไปนิพพานนักกาถาการโตพลำปนโทเลยตนผ่านแผ่วตนแล้วแก่ธรรมเทศนาแก่คนนักและเทวดาตั้งหลายมวลหมู่ตนอันใดตั้งศาสนาสถิตอยู่ในโลกาคนและเทวดาได้กราบไหว้สักการะบูชาตนเมมังอากะโลนาอันอาจอ้างประทุษดังสัตว์ล้มกวางและมุงบนฝูงสัตว์โลกแต่และนาเมื่อพระห่างใดไปทันลันพญาสัมปัญโยตัญญาณเตือนั้นนายังพงเตียวไปมาในสงสารและใดสร้างเป็นนอโพธิญาณปั๊มเป็นปาลเม30 ตัดนามาเมินนานบ่ขาดตุกภาวาจารปั๊มเป็นเปลี่ยนได้กลับเกิดวนเวียนมาหลายจานปาลมีเจ้ากระหาตึงตันมาถึงจานปัจจุบันเป็นเขตโจรมาถึงเป็นจาตเวสสันตราชาเจ้าก็มาได้สัตตกะมังหาตานาอันใหญ่กว้างคือว่าก่อสร้างตานะปาลัมเมเมื่อเจ้าดับเอ็นสีเมียนจานจุดทิ้งกลางจากเมืองก่อนก็เอาโตและไปเกิดในชั้นฟ้าห้องเลิศตุสิตาได้สวยเตปลาจาผ่องแผ้วแลบนสวรรค์จันเกียวได้2,000 ปีแล้วเมื่อสมปานเจ้าแก่กากวนดีกรับเป็ดนาลงมาเกิดเมืองคนปางเอาตนสร้างพันดวดปั๊มปัญจาบวชโพดโลกาเทวดาอยู่ฝูงหมู่เทวดาตั้งหลายหมื่นโลกยังข่าววานมวลหมู่มาพร้อมนาอยู่สัตสารและก็มานับมันสังการนับนบน้อมขับไว้อาลานธนาพระยอดไทยวกาโลยันเตมหาวิลาดังนี้ข้าแต่ปรมโพธิสัตว์เจ้าตนมีบุญและเพียรอันมากปัดนี้ก็เป็นการละหาเปิงกวนนับแต่โสดขอกลับนาไปโพดฝูงสัตตาในโลกคือเขาป้นจากทุกโทษในวัฏสงสารกำจัดตัวอาวิชชาอันลึกลืดพ้นจากกองมัวมืดบ่หันธรรมาขออาลาธนาพระองค์คำตนพาตนลงไปโพดฝูงสันตโลกสงสารเติมนาโพธิสันโตในกาละนันนาปรมโพธิสัตว์เจ้าตนพันเผาโลกาก็รู้อัญชาสันนากรรมจอบเล็งโลหลอบยังโลกันนะหาประกาศแล้วเจ้าก็จริงได้ลงไปเกิดในต้องมหา
กับพระนางเตวีหนุ่มเนาสเลมหามายาอันเป็นยุคกาลาปตาปลิจาแห่งพญาสเลสุโธธนาลาก็มีเหมือนนั่นแหละนากันว่า10 เดือนมาจูจอดเจ้าก็ได้เอาโดนออกจากต้องกับพระแม่มารดาแล้วจริงกล่าวอุตานกาถาว่าอังโกหามันสามิงโลกันสาเสโทหามัดสามิงโลกันสาเสโทหามัดสามิงโลกันสาดังนี้แหละอหังอันวังกูอังโกจักเป็นผู้ลำเลิศโลกัสสาเศรษโธเป็นผู้พาเสริฐกว่าโลกทั้งมวลจะและนาโปติสันโตส่วนอันว่าปรมโปติสันเจ้าได้จำเริญใจมาจูจอดต่อเต้ารอดถึงอายุใดสาวเก่าวาสาก่อนใดสเด็จไกลกรากร้อยกราจากนางน้อยนาคยะโสตลาปิมปาผู้งามแย่กำตังโลกน้อยแต่ละหุ่นกุมารเข้าสู่หิมมาปานปากกวางมุ่งก่อสร้างปั๊มเป่งโปติสมปานสันละลาจากการออกบวชทรงประนวดเป็นเจยังที่ฝั่งแม่น้ำอโนมานาตีญาณกว้างแรงก่อสร้างปั๊มเป่งเปลี่ยนนับจำมานี้มาได้6 ภาษาเป็นเขตในต้องเตศอุตุมปลาเมื่อนั้นเจ้าก็ปั๊มเป่งเปลี่ยนไปโกดแหวกถึงในวันเดือน8เป็นทันลาในกาละวันนั้นนาเป็นวันอัศจรรย์ประหลาดเจ้าก็มารับเอายังปุ่นเข้าปินดิบาทมาทุกปาญาตแห่งนางสุจันดาแล้วเจ้าก็เสวยโปจนาตัดติแต่ฟังแม่น้ำเนรัญชลาในกาละนั้นเจ้าก็อธิษฐานลอยถาดทลายคำลูกสะอาดแล้วก็สำเดงกรอยกราดเข้าสู่ไพโสนาญามตาวันและปลายบุจะตกต่ำไกลคำเขาอยู่กันตอนนะจึงเสด็จเจียนจรไต่ตั้งเตียวเจ้าก็รับเอาคาเขียว8 กำมืออันโสดที่แยบลามหากถวายเป็นตาลโปที่ลูกคังเจ้าก็มาปูยังคาเขียวตัดตีเก่าไม่มาหาโปที่ลูกคังเอาต่างบันลังทองดังเพื่อจักปั๊มแปลงโปติสมปานเจ้าก็มาอธิษฐานว่ากูจะนั่งภาวนาปั๊มเป็นตัดติเนนะตลาบใดและกิเลสธรรมบ่กำจัดบ่เสียงบ่โมดเลี้ยนเกียงจากสันดานกูบ่ลุกจากที่เนเจ้าก็อธิษฐานฉันเนแล้วก็จริงพระสุริยะเกี่ยวรับเหลี่ยมอยู่กันทอนนะโพธิสันโตเมื่อนั้นโพธิสันเจ้าหายนาเข้าหายังติดสะโอนวันออกเพื่อจังผาลบนออานอนังภาวนาและลัตนาปันลังเกกาละนั้นส่วนอันว่าลัตนาปันลังแต่นแก้วอันงามผ่องแผ้วบังเกิดมีมาวิธามินตัวเจ้าก็ปั๊มเป็นปาละมีญาณกำจัดฝุ่งหมู่มานเสนามันปล่อยปนนาก็นั่งเต้นเกี่ยวภาวนาว่าดังนี้ตีขังอัศสามิตีขังปัสสิสามิดังเด
เป็นต้นและปรมโพธิสัตว์เจ้าปัมเปงอานาปานสติกรรมฐานคือว่ากำหนดนับฟังลมดังว่าดังนี้อะหังอันว่ากูอาจเสดสามิหายใจเข้าก็เดหายใจออกก็ดีตีขังเป็นอันแยวภาการหนึ่งกูหายใจออกก่อนดีรับสั่งเป็นอันสันแต่และในยาหนึ่งกูหายใจเข้าหายใจออกได้เสวยยังกายิกสุขประการหนึ่งกูก็ได้รับงำดับเสียยังสักกัญญสังขารปิติปฏิสังเวทิกูหายใจเข้าออกก็ได้ยังปิติสุขและนาเหมือนนั้นปรมโพธิสัตว์เจ้าก็ปั้มเป็นภาวนาลำดับไปจะใจใดปฐมฌานนาตุติยฌานจะอัตติยฌานจะทุตถฌานอันทวนสี่เจ้าก็มาลำเปิงไปมายังอวิชชาปัญจญาสังขารกาเจ้ามีใจตั้งมั่นในอารมณ์อันเดียวปะอิสุเทก็ข่าวพองเลื่อมใสมากนักโบโตโปเตมีใจอันอ่อนควรแก้กรรมมาอาเนจะปันเตได้ถึงยังอาเนนจะสมาธิอภินินาเมนโตน้อมจิตใจไปในปุเปนิวาสญาณในปฐมญามตุติญาณญามตติญามก็มีเหมือนนั้นแหละนาปลัมมาโพธิสัตว์เจ้าปั้มเป่งกุลกองกรรมฐานดังนี้แล้วก็รู้ไปจากใจเจ้าก็ได้เถิงพญาสัพพัญโยตัญญาณเป็นพระโพธิโลกาเจ้าก็มาลำเปิงเถิงสังขารไปใจก็มีด้วยประการดังกล่าวมาก็มีเมื่อนั่นแหละนาส่วนอันว่าปัลลัมมาโพธิสัตว์เจ้าโดนพันเผาสันทาก็อันเป็นที่เปิงแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระผู้ทั้งตนยอดซอยได้รู้แล้วยังทำ84,000พระธรรมบางคันโสดเจ้าจริงได้เป็นพระโพธิโลกาก็มีเมื่อนั่นแหละนากุณานิสังสารอันมีอนันตาที่สุดบ่ใดก็ขอกราบไหว้อาราธนาคุณทั้งหลายตั้งมวลฝูงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าตลาบต่อเต้าปันวาสาติทันตุญาวาสาสนังแดเตยโยอาโสภาเกาวางอันว่าพรำปุนทั้งตนนั่งปั่นลังกังแก่นแก้วได้ทันลันพญาสัมปัญโยตัญญาณแล้วมีใจผ่องแผ้วโดยญาณพญาดวงใดและดวงใดก็ขออาราธนาคุณญาณเจ้าดวงนั้นจงมาตั้งอยู่ในปุณธโลกเจ้าแดนเตอปฏิสัมเพทาญาณพญาอันว่าพญาอันมาบังเกิดก็ดีอาละหันตาภาละก่อนเดติทันตุญาวาสาสนังขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในสาลูปิมปานิแดนเตอ
ศีลสมาธิมหาการลุนนางอันพาสุดอันบังเกิดเป็นกุณนะอานันตาหาที่สุดบอดใดก็ขอขับไว้อาลาธนากุณนะญาณเจ้าเขาตั้งอยู่ในพุทธเปมปาสาลูมเจ้าตะลามต่อเต้าญาวศาสนาแต่เตอพิมุนโตอันว่าวิมุตติธรรมอันนำสันคามโปนจากโอคะวัฏสงสารอนันตาติกุณโนมีคุณอนันตาหาที่สุดบอดใดก็ขออาราธนาคุณญาณดวงนั้นใสจุงเข้ามาสถิตตั้งอยู่ในสารูปเจ้าปิมปาบัดนี้แด่เติบพุทโธอันว่าพระบุญท่านเจ้าโดนนั่งเนือแต้นแก้วโดนได้เป่งยังยะมากะปาฏิหาริย์ส่องแจงตัวแห่งจักขวาลโดยญาณพญาดวงใดขอญาณพญาดวงนั้นใสจุงเข้ามาตั้งไว้ในพุทธปิมปาอันงามมาบัดนี้แด่เติบพังเก่าวางอันวางพลัมปุนท่านเจ้าโตนมีโสภาเกียอันงามมาสี่พางการผ่องแผ้วพระพุทธเจ้าเนรมิตโจมโคมแก้วกายขอบฟ้าจักขาวานาในติสะโหนวันออกโดยญาณพญาดวงใดและดวงใสบ่อเศร้าก็มาสถิตในพุทธรูปเจ้าตลาบต่อดาวห้าปันภาวาสาติทันตุญาวาสาสนังแด่เตอสัมมาสัมพุทโธพระพุทธเจ้ารู้แล้วยังทำตั้งหลายตั้งสี่รู้ทวนทีโดยพญาอันนารุ่งเรืองงามแห่งตนเจ้าก็มาอยู่ได้700 ทีแล้วโดยพญาดวงใดอันสายผ่องแผ้วก็ขออ้างเกินนาอาราธนาคุณญาณดวงนั้นมาสู่พุทธปิมปารูปเจ้าตะลามต่อเต้าห้าปันภาวาสานั้นจงจะมีแด่เตอสุกโตอันว่าพระบุญท่านเจ้าตนไปสู่เวียงแก้วมหานิพพานพุทโธอันว่าพระบุญท่านเจ้าเข้าสุขสำราญแต่เก่าไม่มุดจะลินตสละได้7 วันและเมื่อนั้นแม้ข่าวฟุติฝนก็ตกลงมาเป็นอันมากนักจะละอาถะในกาละนั้นและนากาลาจาพญานาคก็มาบังเกิดศรัทธาก็เข้ามาเลิกปังปานปกหัวมัวพระพุทธเจ้าตะลามต่อเต้าได้7 วันเพื่อบอกทุกขเวทนาบังเกิดแก่สัพพัญญูเจ้าโดยเถจคุณแห่งพระพุทธเจ้านั้นมีโดยประการใดก็ขออาราธนาคุณญาณดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธปิมปารูปเจ้าอันงามบัดนี้แด่เตอพระพุทธเจ้าก็เทศนาธรรมาพบโพธฝูงสันตั้งหลายจูภูได้ลำรู้ยังพุทธวจนะกองธรรมพระก็รับเอายังอัจฉาสนกรรมและเทศนาธรรมจักด้วยญาณพญาดวงใดดวงใดใส่บ่อสวัสดิ์ขอคุณญาณเจ้าดวงนั้นจุงมาตั้งอยู่
ในพุทธปิมปาสารูปเจ้าตะลามต่อเต้าหาปันวาสานั้นก็มีเตปัตโตอันว่าพระพุทธเจ้าก็จักรับเขาเป็นที่บาทแห่งใจพี่น้องกาเกียนสองคนคือวัตพุทธะและพันเลกานายป่อกาเกียนทั้งสองพี่น้องอันมาสู่ห้องแล้วจันตานยังเขาสตุพงสันตุย้อยแก่พระพุทธเจ้าพระก็มาเลงดูแต่เก่าก่อนว่าพระพุทธเจ้าต่างหลายบ่งอนจะรับเอาโดยมือเตียนย่อมถือเอาโดยบาทจะแลอาถะในกาละนานดาปัตโตอันว่าบาทแห่งพระพุทธเจ้าบ่มีพระก็จริงขวาดรู้เต้าตั้งสี่รู้ใจแทงอาจรู้แจ้งทีอาสะไลอัจฉาไสแห่งพระพุทธเจ้าตนเอกอ่างก็ประกันสร้างบาปนำมาถวายพระมูนีนายตนและแกนนาพระก็หันบ่แม่นลวงลายจริงกำหนดหมายอธิษฐานรวมบาทตั้งมวลนาสังรวมซ่อนกันถูกล่วงลายแม่นจอบเป็นนาสี่ขอบแล้วมีแกนหนึ่งแกนเดียวเพื่อบอกสันทาสูญหายเป็นพละบุญหลายจอยจอดเต้าตั้งสี่เกิดปราโมทยินดีจมบานก่อนรับตามเขาปิ่นที่บาทนายปอกาเวียนนาตั้งสองพี่น้องก็มีเหมือนนั่นแหละนาโดยญาณพญาดวงใดและดวงใสบ่อเศร้าขอกุณญาเจ้าจุงมาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาสารูปองค์งามบัดนี้แด่เตอปุริสธรรมสารถิเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าโตนสั่งสอนยังผู้ใจตั้งหลายใจเป็นดังนายสารถีสอนมาอาจารย์นายเพื่อรู้เยื่องกองดีเหมือนนั้นนาเจ้าก็เทศนาธรรมอันเป็นอมตะธรรมอันเลิศแล้วอันจะนำเข้าสู่เวียงเกียวเนปลาปานนามีโดยประการญาณพญาดวงใดและดวงใสบ่เศร้าขอกุณญาณเจ้าจุงมาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาแดดเตอเหมือนนั้นพญาปิมปีศาจได้แก่ปฏิญาณ5ประการแล้วพระพุทธเจ้าสั่งสอนปริวารแห่งเจ้าเป็นอันมาแล้วเขาตั้งหลายก็ได้ถวายตามอุทยานส่วนดอกไม้อันชื่อป่าไม้ไผ่เวรุวนารามมีประการใดดังอ่านนากุณญาณเจ้าตั้งหลายมวลฝูงนั้นจุเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาสารูปเจ้าตลาบต่อเต้า5,000 วาสาจุงจังมีแด่เตอพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีโดยประการสั่งได้เจ้าก็ตื่นจากบาปเจ้าก็ละบาปเสียแล้วเจ้าก็มีใจผ่องแผ้วโดยคุณญาณดวงใดดวงใสบ่เศร้าก็ขออาราธนาคุณญาณเจ้าจุงมาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาสารูปเจ้าตลาบต่อเต้า5,000 ภาวาสาเพื่อเป็นหิตา
นุหิตาแก่คนและเทวดาทั้งหลายแด่เธอเยเทวามนุษย์สาอินตาพรหมาราคาสเปเตพุทธรูปัมปิลักขันตุเยเทวาอันวเทวดาทั้งหลายฝูงใดก็ดีมนุษย์สาอันว่าคนทั้งหลายก็ดีรักขันตุจุมารักษายังพุทธพิมปารูปเจ้าตนหลวงเมืองเขลางนากรนี้เธอตะลามต่อเต้าหาปันภวสาติทันตุญาวาสาสนังจุงจังมีแด่เตกสิริมังกะโลขอเป็นใจยะสลีมังกะละอันพาเสดขอจุงบังเกิดมีมาแก่คนและเทวดาทั้งหลายจุตนจุตนตนจุคนบังเกิดอุตตมะมงคลในสากลลุมไตเป็นที่ขาบไว้และสักการะบูชาเป็นหิตายะสุขายะจุงเป็นสุขประโยชน์สุขจ้อยจอดในโลกนี้และโลกไปนาอันมีสุขในสวรรค์ฝากฟ้าและมหาเนลาปานหนึ่งและนาเทศนาปาลิโยสาเนสาธิกาธรรมเทศนาโสดาปฏิมักกะภาลาดีปาปุนิงโสในเมื่อแล้วธรรมเทศนาอันเดคนและเทวดาทั้งหลายก็ได้ถึงธรรมวิเศษมีพระเปรว่าโสดาสกิตากาอนาคาอรหันตาตามบุญสมปานนาแห่งตนอันใดกัตตาธิการมาแต่ญาติปางก่อนก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้แหละนานิธิตังขีญาสังวนาปริเชษธรรมเทศนาพุทธาภิเษกก็บังโกมสมเร็จสเดชสาธุสาธุสาธุ เรียนคุณแม่ด็อกเตอร์ก่อนเพ็ญนะครับเทพวิไลศรีรัตนมหาอุบาสิกาได้ประเคนพระธรรมเทศนากันนี้นะครับกราบเรียนคุณแม่ครับผมในงานวันนี้คุณแม่ด็อกเตอร์ได้เป็นเจ้าภาพถวายย่ามถวายกระเป๋าถวายสังฆทานเป็นเงิน500,000ได้ถวายเงินสร้างน้ำส่ง20 ล้านได้สร้างพระเจ้าพระธาตุ13 ล้านได้สร้างรวมเนี่ย7.5 ล้านพระเจ้าตนหลวงแล้วก็คุณแม่จิรถาส่ง
เมตตาพร้อมกับลูกหลานทั้ง3 คนได้ถวายผ้าไตรอีก120 ไตรถวายเงินแทนนะครับ19 ล้านรวมสร้างวิหารหลวงอีกหลายอย่างนะครับเนอะมีคุณธีรวุฒิคุณนัทคุณพรเมธก็ขอให้ทุกๆคณะที่ได้เอ่ยชื่อจงได้เจริญรุ่งเรืองไว้สาหลวงพ่อได้คือปอนเนอร์คุณแม่หยาดน้ำสดาหยาดน้ำเนอร์ ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวัสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังโหตุสัมปติสามิปัตติตนตัวแห่งเราได้เป็นพระธรรมกถิกะได้มาเทศนาธรรมพุทธาภิเษกเพื่อเป็นการเรียกเอายังยานแห่งองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเข้าสู่วรองค์กายาเพื่อเป็นที่ไว้ที่สาแก่คนและเทวดาทั้งหลายปัจนี้ท่านทั้งหลายน้อมนำเอาจตุปัจจัยไตรยวัตถุมวลพวกนี้มาทะปันนาถวายเป็นทานแก่ตนตัวแห่งเราผู้เป็นธรรมกถิกะก็ขอได้สำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาขอปากันเจริญในชีวิตหน้าที่การงานมีอายุวันนะสุขภาละปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยเคราะห์ร้ายอันตรายหายเสียยังเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามอยู่มีใจไปมีโชคมีลาภปราบแพ้ชนะข้าศึกศัตรูหมู่ปัจจมิตรคิดอันใดสำเร็จทรงความมุ่งมา่ปรารถนาจุย่ำจุภาการแม่นจะอุทิศส่วนบุญกุศลอันนี้ไปหาเทวบุตรเทวดารักษาวัดวาอารามเสียงจุแห่งจุติอันรักษายังวัดบันแก่นฐานันตระที่นี่เป็นเก้าเป็นประธานเทวบุตรเทวดาจึงเชียงคานสอกามะวัจระเทพินอินพรหมยมราชคุณะน้ำปรมัยไอสวนสลีพุตตาอามาตแม่ธรณีน้อยหน้าตนจื่อจำน้ำหยาดหมายตาลขอจุมาปัตตารับอนุโมทนาในกุศลผลบุญตานแห่งเจ้าสมณะสัทธามุลสัทธาทั้งหลายได้คือตานในคากาลบัดนี้บัดเต้าแต่นั้นจะหายแผ่หายังเจ้ากรรมและนายเวรที่เป็นกรรมเป็นเวรต่อกันอดีตชาติปัจจุบันชาตินี้ก็ขอให้ระงับกลับหายจากเวรานุเวรทั้งหลายน้อยใหญ่ให้ปากันได้อยู่เย็นเป็นสุขจุ่มเนื้อเย็นใจมีอายุวันนะสุขภาละนั้นจุ่มจะมีบัดเต้าแต่นั้นภายแผ่คือแก่สัพพสัตว์ใหญ่น้อยในเมธีปทาพีบนทนจุตนจุตัวใหญ่น้อย4 ตีน2 ตีนได้รับอนุโมทนาบุญกุศลและญาติกาวงศาพี่น้องเผ่าพันธุ์ทุกผู้ทุกคนล่วงลับดับขันตายไปสู่ปรโลกไปหน้าจงมาอนุโมทนารับบุญกุศลตามนั้นจุงจะมีตั้งแต่นี้ไปคณะท่านเจ้าภาพปากันอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นยืนยาวประกอบโดยอายุวัฏโกมีอายุยืนยาวสุขยิ่งธนวัฏโกมีเข้าของมากพร้อมทุกสิ่งอุดานสิริวัฏโกมีสิริ8 ประการครบถ้วนยะสวัฏโกมียศลาภล้วนควรชมพระวัฏโกมีกำลังอุดมภายในภายนอกวันณวัฏโกมีผิวพรรณงามถูกงอกปตาสุขวัฏโกเจริญยิ่งสุขาโหตุสัพพทาในกาลทุกเมื่อจุงจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีฤทธสนิจยังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิศีลกัมมังเนปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิ
จิตตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังนิจังวัฏฏาปานังสุขังวัฏฏานิปานังสารังวัฏฏานินาปัจจโยโหตุโนนิจังวัฏฏามิพันเตสัพพังอาปังทังคามาทัเมพันเตมญญากาตังปุญญังสามินาโนโมติตาปัมสามินากาตังปุญญังไมกาตัปปัมสาธุสาธุอนุโมทนาลงของหยุดขโยมวัดธาตุคำตำบลหายาเมืองเชียงใหม่มาเอาวันดานลงของก่อนคณะใส่เบิกวันแรกที่บนขึ้นบนอัศนาโน้คณะใส่เบิกวันแรกนะครับวันที่หนึ่งเอโส